เดี๋ยวเดินหน้าจะเป็นบทมาบวชตัวอย่างนี้มันเป็นเรื่องยังจะต้องเอาใจกันเอาใจการเรากันที่นั่นไปเลยเราให้เป็นผู้ใหม่ทำไมไม่ในสิ่งนี้ก็ไม่ในการที่เขาไม่คือทำเอาอยู่นั่นถึงเป็นขั้นตอนขั้นตอนของพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นขั้นทุกขั้นทุกขั้นก็ต้องใส่ใจกันมากเป็นผู้ที่มีความรู้ยิ่งผมจริงไม่เยอะท่านทั้งหลายหรือว่าจะจริงต่างๆตัวไปมัดตั้งขาเป็นระลุเป็นต้องเรียกพุทธะเจ้าหมายว่าเป็นเจ้าให้ข้อมูลจริงรู้จริงตัวอย่างและข้างนอกและภายในก็เรื่องนี้เราเลิกตัวไปมัดตั้งขาเป็นจักรวาลอันนั้นได้นั่งแบบพระพุทธเจ้าอันนี้บรรดาพระพุทธรูปมีศรัทธามาเพื่อจะประพฤติปฏิบัติน้อมนำธรรมะคำสั่งและคำสอนของตนไปประพฤติปฏิบัติกายวาจาและจิตใจของเราให้เป็นไปตามเรื่องของตนหรือให้เป็นท่านเป็นอยู่นั่นเท่าที่สามารถก็สิน้อมนำไปคิดหัดดัดแปลงให้มีในกายในใจของเราได้ให้จะยิ่งเป็นการดีเพราะระยะนี้เป็นระยะที่ถ้าจะใส่หน้าหนาวธรรมะมากราเกิดขึ้นในกายในใจของเราหรือในที่ว่าไม่อยากทุกข์เกินเหตุเรื่องแรกก็ยังเป็นเรื่องเพื่อการธรรมดายังมีใส่ทั้งโลกแล้วก็มีผลเป็นอย่างหนึ่งยังให้ติดต่อกันแต่เวลามีประโยชน์เรื่องเกิดในเรื่องหัวเรื่องชื่อแล้วก็มีสีเหลืองเป็นเหลืองมีเหลืองเหลืองแบบของพระพุทธเจ้าของกายเดียวเจ้าเป็นวัตถุฐานตัวอย่างสมมติว่าเปลี่ยนแปลงจากพระราชมนุษย์อันนี้เป็นลักษณะของการเปลี่ยนเพศเมื่อการเปลี่ยนเพศว่าก็จะต้องมีการเปลี่ยนปฏิกิริยาอย่างตัวอย่างมีเปลี่ยนปฏิกิริยาตลอดถึงการกระทำหรือการแสดงออกทางกายทางวาจาเราต้องพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องตามหลักธรรมะวินัยซึ่งเป็นคำสั่งหรือคำสอนของผู้เป็นจริงรู้จริงเห็นจริงที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าอันนี้รักในนิยมครับอันนี้ทำแรกขอยังบำเพ็ญให้โดยวิชาพยายามมากถึงขนาดนี้แล้วแต่ให้ข้ากันตั้งใจเพื่อที่จะเป็นปฏิบัติให้ได้ออกตัวเอาขึ้นหน้าต้นดีหรือนั่นเกิดนี่เป็นไม่เป็นของตนหรือได้เสียของตัวท่านตัวท่านใครที่สามารถเข้าใจได้ถึงแม้เรื่องแล้วน้อยก็ตามแต่พยายามทำให้มากให้มากเป็นคนสื่อสารทุกสิ่งพอตัวเองพอมือชนะพอพระธรรมวินัยพอพระพุทธเจ้าถ้าหากเป็นคนแบสื่อสารทุกสิ่งตรงไปตรงมาได้พอหนาจะเป็นหลับหลังเป็นอีกอย่างหนึ่งนั่นจะเป็นการทุกชีวิตที่ใช้เจ้าของให้เป็นคนขับต่อแต่เลื่อยเป็นไปตัวท่านอยู่บ่ได้คือว่าไม่ยากไม่ควรจิตรักเป็นอย่างนั้นถ้าบ่เปิดเผยก็จะเป็นเรื่อยไปครับแต่ละกับละชาติโดยจากอยู่ถึงเรื่องเปลี่ยนแปลงในโลกนี้หรือในโลกกระจายไปตามหลักธรรมะที่เป็นกล่าวไว้การทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งจะเกิดขึ้นในด้านภายใน
หรือในด้านจิตใจของห้าพยายามจับเป็นภายในหลักธรรมะคำสั่งหรือคำสอนของตนเรื่องหนึ่งย่างเป็นสื่อหาอนุสาวแต่เป็นขึ้นสำเร็จหรือย่างทางวันแต่ก็กลายเป็นหลักในซึ่งเรียกว่าวินัยหรือเรื่องมีใช้ที่อาศัยนี่จะติดที่ยังคงอยู่กันหาอนุสาวที่เขาโหไปขึ้นอันนี้เป็นยังไงซึ่งเป็นนิสัยของพระถ้าว่านิสัยที่เนี่ยไม่ใช่ว่าให้มีนิสัยแต่ว่าถ้าให้ถือว่าเป็นพระเป็นภิกษุถ้าขาดจากนิสัยอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระอยู่สมบูรณ์หมดเลยอันนี้นิสัยที่แต่นี่ยังไงเยอะเลยนะคือว่ายังเป็นตัวเก่าเกิดเป็นสมบัติหนึ่งยกต้นต้นใหม่หนึ่งฉันได้ลองมาหมดน้อยหนึ่งที่บางอาทิตย์ผ่านมาจะกินหนึ่งอันนี้เป็นนิสัยของพระของผู้ปฏิบัติที่เรียกว่ามันจะเป็นบทดิบตัวพุทธข้ามไปตรงตัวอย่างเข้ากับว่าอะไรที่เชื่อเป็นธรรมะอันนี้ก็เป็นกิจวัตรของนึงบางจะกินไม่ถึงนี่ก็ย่างขาที่ห้าบวชเป็นวัดแบบข้ายกหรือบรรดาที่นี่ก็ฆ่าหรือจะเป็นบทเป็นขาไปจีวรอันนี้ก็จะว่าเป็นขามาเป็นคุณได้ที่กันหรือถ้าหายนี่คือเอามาถวายก็เรียกว่าอาจจะเรียกว่าผู้บริรัตก็เรียกว่าให้ถือหาบางสิ่งผมไม่ต้องว่าดีนี่ใครพอดีนี่เยอะแต่ใครก็พอดีนี่เขาละน่าจะตีเรื่อยๆพอข้อดีก็ดีก็มีก็ใครไปพอรู้หลาจะได้ข้อไปข้างชีวิตเกิดในวันข้อปกป้องรักษาร่างกายเขาก็ให้หายเจ้าโรคเขาเดี๋ยวถึงต้องทำภายในก็มีก็ต้องดีอันนี้เราเรียกว่าพาไปเกิดขึ้นเรียนยกต้นต้นใหม่แต่ยังให้ยืนอยู่นั่นแหละยุคนี้เราใช้คณะวิจัยพอไปใช้การย่างเป็นเจ้าการภาวนาเรียกว่าถือยืนนั่นทำไม่ยืนเงาไม่เรียกว่าลูกสมุนมีเป็นผู้เรียนคนหนึ่งและเป็นนิสัยของพระอย่างหนึ่งมีให้ได้แบบสามอย่างเป็นฐานยาไม่ก็ได้ยาก็ที่หลายยุคอันนี้เป็นนิสัยของพระแต่เขาอยู่ในเพื่อนอักษรนี่ก็ถือเป็นของสมัยเพื่อนท่านอันนี้เพื่อจะเพื่อข้อผ่านบาดตายอะไรก็แท้ๆก็ว่าตายจากเป็นร่างคนดีถึงแม้ว่ามีเป็นคนดีก็ตามไม่มีโอกาสที่จะปฏิบัติที่พัฒนาได้ถึงเหตุแต่ก็ได้เป็นปีเพราะว่ามันเกิดในเป็นจังเลยสอนโดยการเพื่อสารนิยติยังไม่กระติที่การเกิดไม่คุ้นกันว่าของเขาถึงจะเรียกว่าข้าหามากสักเป็นไปหามากสักสมัยถึงถ้าก็ยังมีทิศต่างหามากสักกระดาษนี้จะมีอะไรจะทำว่าที่แต่ข่าวมันไม่ถึงทำได้ไม่เคยข่าวจากที่ตายอันนี้เป็นโทษในสำหรับผู้ที่ปฏิบัติจริงทำในทางพระพุทธศาสนาถือหน้าว่าเป็นที่สุดหรือเป็นการประพฤติอันนี้ให้กับผู้ที่จะของเราเลยก็เลยจะเป็นของเราเนี่ยที่กันนี้แต่หากว่าทั้งวันมาเราเนี่ยจริงจังแล้วก็มีเรื่องการที่เรียนวิธีการเกี่ยวกับด้านการเป็นปฏิบัติทั่วไปในข้างภายในหรือเกี่ยวกับระเบียบการในข้างวัดของห้อง
พูดตอนนี้ว่าบ่าย3 โมงที่เวลา15 นาฬิกาอันนี้แต่ให้มีการเตือนขั้งครับมีคนงานบอกเลยเอาตามระเบียบของเขาทั้งข้าราชการเป็นมาเล่นแรงเข้ากันยิ่งจนจัดไปเยี่ยมมีเคยยืดขึ้นเลยห้องเลยเลยก็ยืดเสียงระฆังกันไม่ไหวแต่ต้องเข้าใจเมื่อเราเลื่อนสถานที่ยืดของตนให้ละแต่เดินทำท่าเดินจนคนเดินไม่ออกจากห้องแต่ถ้ามาจนถึงโซนเพราะว่าเลยไปเรื่องรับโซนเลยโซนหนึ่งแต่หานี่ตาเลยนี่ตาเลยจนทั้งเนื้อปวดทำมาจนถึงโซนเลื่อนมาไปที่เป็นแค่ที่ยืดของแต่ทำทีให้ของเรียบร้อยแต่ถ้ามาให้ต้นสาใช้เกิดมาตามสิ่งใดทั้งแต่เป็นถึงโซนเพราะว่าเมื่อเกิดเรื่องรับทั้งหมดแล้วแต่ต้องข้อสามไม่บนเพราะว่าแห่งวางทางบนเพราะว่าหาฉันหรือหาอะไรยืดอะไรก็ต้องข้อสามมดก็มดคนไม่รู้ว่าจะมีการตักน้ำใส่น้ำฉันเคยคุณไปหายไปหมอวันนี้ถ้าถึงไปเลยแต่ถึงของน้ำหางข้าแต่เป็นหน้าที่ของทุกคนเมื่อเราเมื่อผู้อื่นเรื่อยๆของโลกว่าเป็นภาวะเป็นจิตวัฏหรือเป็นสิ่งของภาวะจิตวัฏหรือภาวะอันนี้นั่นก็เป็นจิตวัฏประจำเป็นหน้าที่ของให้ทุกคนนี่จิตจะต้องทำแต่หากเราทำหรือไม่ถือหรือเราเอาใจใส่ได้เยอะเพื่อในภาวะจัดตามอาบัติเป็นงานรักโทษแต่ว่าเข้ามาเวลมผ่าจากสารพัดเกี่ยวเป็นคนสงฆ์เป็นลูกของสงฆ์ต้องรักษาของสงฆ์รักษาในเรื่องสถานที่ยืดให้ได้ของแต่ว่าไม่ถึงตรงเรื่องมีเยอะเป็นของสงฆ์เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำหากจะทำเมื่อถือหรือว่าจะใช้เอาแค่ว่าเกี่ยวกับจิตกับการงานของคนอยู่ในของเป็นสิ่งที่ต้องเมื่อมาเหตุเรื่องต่างเรื่องที่มันจะเรียกว่าจิตจับไปนั่นเป็นสารวัตรมีความเข้าใจว่าเมื่อตั้งงานเจ้าชายเรียกว่ามาเริ่มกันฉันจะได้แต่งกันแบบฉันน้ำปานะน้ำเป็นน้ำหวานหรือไม่น้ำแต่งานนั้นก็ตามยังให้ติดทำด้วยข้าวหน้าให้ฉันก็เป็นจากการออกมาบาดพายังเรียบร้อยหมดเลยผมมาเริ่มกันฉันเขาว่าผู้แต่งกันฉันคุณว่าต้องการฉันแต่มาว่าข้อมือจะเป็นข้อบัตรที่ข้อฉันตัวใหญ่ก็มาเรียกกันข้อบัตรวิธีที่ให้มันเรียนเลยข้อมาเรียนเมื่อมีการเข้ามาเรียนเนี่ยจะใช้มีการเรียนกันไปทุกวันเริ่มกันเสร็จกันก็แล้วบอกปฏิบัติวิธีการเพื่อการนั่งสมาธิเดินเป็นกลมแล้วถ้ามาจะทำเรื่องกันก็เป็นยังไงถ้าการบอกไปจากสถานที่นี้ให้เราไปเดินเป็นกลมนั่งหัวอาทิตย์เพราะว่านั่งถ้าเป็นเพื่อนจะไม่ว่าทำไปแล้วครับแต่หากไม่ไปคู่กันนี้สถานที่เรื่องกันไม่ได้เรื่องนี้ไม่ให้ตั้งสถานที่ไปขึ้นกันทั้งเรื่องนี้นอกจากพระรายังที่เราไม่ได้ไปเรื่องกันคู่กันมันเหมือนเดิมเป็นสมาธิเลยเป็นอะไรยิ่งมันเหมือนเดิมอยู่นั่นคิดแต่มาเรื่องกันเรื่องที่เขาเกี่ยวกันเนี่ยแต่
นี่จำเป็นจริงๆแต่หาการกันแล้วก็ที่กันที่เราว่าถามว่าที่ว่าจะไปเรื่องกันไปเรื่องกันแล้วก็ไปตามเรื่องอันนี้ให้เรารักษาแต่การไปหากันที่เราไม่ทำคู่กันพูดกันนั่งกันประจำมีแต่ทั้งโลกนักต่อกับท่านในจิตใจสิ่งต่างกันข้ามตรงไปกับเรื่องทั้งโลกอ้างเห็นไปจากสมาธิภาวนาอ้างเห็นไปจากสิ่งธรรมโดยมีให้เกิดขึ้นว่าเราจะไม่ปฏิบัติสิ่งธรรมแต่ต้องตั้งใจกันจริงๆจะต้องจริงๆอยู่ไม่ได้ใครเลยอันนี้เพื่อถึงระเบียบการต่อไปถ้าเขามีตอนเศร้าเราไม่จะพอใครเชื่อตอนเศร้าก็ต้องถึงตัวทั้งไม่ให้เราจริงเรื่องใดนี่คือหนึ่งตัวทั้งผมว่าว่าถ้ามาถึงเนี่ยถ้าถึงเวลาจะไปยิงกระดาษทั้งใจเข้าไปจิตใจในท่านตามหน้าก็ต้องเตรียมพร้อมมาหมดว่าจะเดินหรือว่าทั้งข้าวสีข้าวบาทเข้าเลยเตรียมมาพร้อมเลยพอถ้าเราท่านนี้ว่าเรื่อยๆก็เตรียมพาจะไปยิงกระดาษจะไปทั้งใจแต่บางทีอาจจะเป็นปีหาซึ่งยังใจแต่ว่าห้ามหนึ่งคือแปลว่าปีนั่นเองในต้นนาทีของเจ้าท่านเจ้าก็มาอยู่ก็รู้เจ้าท่านก็มาหาวิการจำเรื่องมันมาระวังไม่เรียนให้จะทั้งหนึ่งเรียกว่าเป็นขึ้นเป็นหนึ่งพอได้รับเสียอัตตาอัตโนนาโถคนต้องขึ้นเป็นแต่มีเพื่อนทั้งว่าเรามาระวังตั้งใจไว้มีคนตั้งใจมีคนตั้งว่าเราระวังมีคนสนใจว่านี่ได้เยอะนอกจากจะได้เจ้าของให้มาให้ท่านมีเวลาทำแบบถ้าหากเข้าได้ท่านมีแต่ก็ยังเสียเยอะไม่เห็นมาจะที่ยึดตัวนี้แล้วข้างยึดแล้วข้างไม่ข้างเสียงเตือนไม่ค่อยเลยแต่พยายามตัวเขาอย่างนั้นยิ่งครับมีเวลาไปจีนพอถึงเวลาดีที่ข้างยังให้ท่านมาต่อดีเรื่อยๆยังไงเลยหลังจากที่รอยังไงคิดหาที่ยังค่ะมาถึงข้างล่างถ้าตัวหนึ่งคือว่ามาแล้วท่านถ้ามีเวลาไปยิงขนาดหากเราก็ไม่เกียดทายเลยว่าถึงเวลาจะไปยังจะไปจะห้ามทีหาคนก็ถึงอย่างทีหาคนมันทำเรื่องให้ท่านมาให้เราอยู่นี่ไม่ใช่เรื่องกันนี้ไม่ใช่เรื่องบอกกันทางคนทางรักษาทางไหนมันรักษาใจไปรักษาใจมันรักษาตัวไปตัวมันเดี๋ยวนี้ใครๆก็ให้รักษาตัวให้ไม่ต้องอาศัยถึงขึ้นขึ้นลงอ่ะเอาให้เกิดมากเกิดมากเดียวมากเกิดแล้วเรานี่พอนี่มาเป็นยังเกิดไอ้ทางรักษาต้นเป็นดีในระยะนี้แต่ทางอาศัยตัวเดียวของหนึ่งทางที่ต้นดีแต่อาศัยตัวของหนึ่งการจะเป็นปฏิบัติตามระเบียบแต่ว่าจะต้องอาศัยตัวเดียวของหนึ่งถ้าหากเราเริ่มไปดีขนาดแต่ถือว่าได้ทำหนึ่งมีต้องถือระเบียบนี้อันนี้เคยถือมาหลายปีมาหลายเดือนอันนี้สำหรับเรื่องของบางท่านบางองค์อาจจะไม่เข้าใจสำหรับของห้องสิ่งที่ต้องเอาไปใช้ในสถานที่อยู่ของห้องเอาถึงเจ้าของจำเป็นแต่นี่3 ผืนเนี่ยเป็นเรื่องทั้งค่าสีบาท
แล้วนี่พาตัวนึงตัวนั้นน้ำนุ่มเจ็บไปแต่ทิ้งน้ำไม่ตายน้ำตัวกระเทียมไม่ใช่ก็นี่กระเทียมอย่างไรนี่แต่ถ้าเราของดิบเป็นของเกี่ยวของฉันเหลือไปยืมเงินได้เลยมาไปทำการบำบัดของที่ไปช่วยเลยก็อยู่ด้วยแต่ช่วยของที่ไม่มีผู้ไปช่วยให้บริษัทกับบ้านบำบัดก็ต้องกินนี่เป็นว่าเป็นน้ำตรงน้ำตาลหรือเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องเป็นของส่วนรวมคือเราผู้เรียนรู้เนี่ยที่จริงอย่างเดียวไม่ถวายเป็นเพื่อนเฉพาะแต่ให้เป็นคนสงฆ์เนี่ยก็เพื่อเป็นของส่วนรวมเราเป็นคนเสียได้เลยเป็นการแตกสมาธิอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการคิดระเบียบของวัดขอให้เด็กไปให้บ้านมีเรื่องเงินให้ที่กับวัดจะขึ้นมาแล้วแต่ก็ทำเยอะไปแล้วก็ขาดจะขึ้นด้วยขาดจะขึ้นด้วยในใจนี้ตอนนี้ไม่เข้าเนี่ยไม่เร่งเขาถวายเนี่ยไม่เร่งเขาถวายเนี่ยไม่เข้าไม่ตายวิธีอย่างเพราะฉะนั้นต้องการอยากให้ไม่อยากให้เป็นมาบัดไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราเจออยู่เจอจริงถ้าหายมีตัวเดียวมาถวายของเพื่อนจัดมาเป็นตัวเรื่องเลยเพื่อจะอยากจะใช้มือเกิดไปจะยิ่งจะเป็นมือจะเห็นต้นดีก็รักษาไว้เช่นตัวไม่ค่อยดีแต่ให้เป็นคนสงฆ์ให้เขาจะให้เราสงฆ์มีแค่นั้นของอันเดียวทั้งหมดเป็นอันไม่เรื่องของอันไม่เรื่องสงฆ์เลยยังไงจะเป็นของสงฆ์ทั้งหมดที่คิดจะเป็นของตัวเกี่ยวไปพอเราจะมีสงฆ์ไม่ใช่ก็ว่าให้เป็นนี่ก็เสื้อมึงสิ่งนี่พอมีเนี่ยของทั้งหลายตัวมากให้พอให้เนื้อเยอะให้ตัวให้เองประจำแต่ที่ว่าเป็นของใช้ในของเสื้อของให้ที่ก็จะไปจากของไม่ได้อันนี้เรื่องของสงฆ์ต่อคล้ายๆกันก็ยิ่งเป็นใครๆก็หนึ่งก็ดีโดยให้เป็นเรื่องของสงฆ์ของทั้งหลายที่ให้ใช้ยังเป็นของสงฆ์ตัวของเขาก็เป็นสงฆ์ใครจะเป็นพระแต่อาศัยสงฆ์ยกถึงมากนี่ก็ถ้าอาจารย์นักเสียงแต่ว่าถึงนี่บทที่อาศัยที่มากนี่พระเจ้าประสงค์จะประกาศอย่างยกถึงมากให้ได้เป็นสงฆ์ให้ได้เป็นพระแต่ก็ยังให้เป็นอยู่ของสงฆ์ของทั้งหลายเป็นเขามาบูชาสงฆ์หรือมาถวายสงฆ์มาถวายพระเราจะแต่งกายเป็นของสงฆ์ของเป็นยุทธถ้าเราสงฆ์จะเห็นนะก็แบบเป็นยุทธไปคิดผู้เดียวนั่นคิดได้นั่นเป็นจริงแล้วแต่เราจะเป็นตัวกลางพ่อจะได้ไว้แน่นไม่เรียบกันแต่พ่ออยู่ได้ที่นึ่งที่ดังเดียวกันตรงนี้เราจะยิ่งฉันไปเลยแล้วนักอีกเลยที่เป็นสันติเกิดเนี่ยเนื้อได้ใจนี้ประโยชน์ที่จากนี้ถ้าก็ต้องเอาเห็นเอามือเป็นหลักเห็นว่าสังขารสามัคคีตอนจะไปจัดหาขันนี่ว่าเป็นสถานที่ขันน้ำหรือขันน้ำห้อนหรือน้ำเย็นหรือที่เราต้องจัดเรื่องกันเพราะว่าให้เป็นคนเงินเป็นเรื่องที่ไปขันไทยขันไล่ยิ่งมันเหมือนเดิมอย่างนี้ไม่ได้ระเบียบของเราท่านไม่เคยยิ่งไม่เคยยังมาดังเลยของทั้งหลายเป็นพระเจ้ามาถวายเวลาอยู่เป็นของสงฆ์เป็นของคนเรื่องมัดไม่ได้เชื่อเป็นของสมัยไม่เชื่อเป็นของคนหนึ่งแต่ถึงจะเชื่อก็ไปหรือเป็นตัวของสายถึงว่าถึงการจะแต่งใจกล้ากันไปเราอยู่นี่ไม่ก็จะเจอกันไปขึ้นสงฆ์ผมก็ไม่จะเจอกัน
ไม่ถือที่จะนั่นคือเขาไม่เอาอยู่ในทั้งหมดแต่ให้เป็นต้นสงกับของใช่ของสงใช่เฉพาะการเป็นให้เป็นต้นมากน้อยสำเร็จยิ่งดีแต่ที่นี่ทำไม่ทำเลยอย่างนี้เช่นตัดใจมันจะต้องไม่ได้ตัดใจได้จริงๆนะเพราะว่าของใส่แค่นี้จะเป็นกระดาษกระดาษเป็นเงินกระดาษหรือเป็นรูปของท่านเงินกระดาษถ้าเป็นไปต้องไปได้กับพระไม่ได้อ่ะเป็นว่าตัวนั่นน่ะเขาไปใส่เขาเรียกว่าของอะไรมันจะมีตัวที่ตัวของแต่เขาวัดใจที่ดีถ้าไปที่ของไม่ใช่หรือว่าของไม่ได้ก็ตัดดูตัวอย่างเลยของไม่มีอะไรเลยนี่ก็จะกลายเป็นคนเส้นกลางนิดเมื่อจะเริ่มเส้นกลางเราจะไม่จะยังอะไรกันหางแต่งให้เดินนี่ทั้งยังหลับตัวนี้ก็ถึงเป็นเส้นหลอกเนื้อไปจากถึงเมื่อเป็นเส้นหลอกเนื้อไปจากถึงก็ต้องถูกการพายก็ต้องการจากมือถึงเป็นมือการย่างและการวาระเรื่องนี้การท่านและการมั่งหรือถ้าข้าจะมีการมั่งโอเคจะมีการมั่งยังมั่งการเรียนความพายนั่นแต่ว่าตัวที่ว่าเนี่ยตอนนี้เพราะฉะนั้นก็เลยนี่ซึ่งยังไงเนี่ยจะให้เรียกมาเป็นเส้นทางเลยย่าไปเลยย่าไปคิดเจ้าของหมองเราก็ต้องใส่ให้เป็นเขาเอาของให้ได้ต้นมากน้อยสำเร็จในข้อที่ต้นดีของเยอะแยะเลยของไม่หลายแต่ให้เราเลยคิดว่าหาของยังไงกันไม่ใช่ว่าคิดว่าหาเอาอยู่ให้ถึงยังไงกันคิดว่าหาเอาถึงเราท่านได้ให้ตั้งตัวยังไงนิดเลยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นนักปฏิบัติเพื่อให้สิ่งที่ได้ดีแล้วก็พยายามสั่งความดีก็ให้หลายให้เกิดเป็นรูปอย่าให้เห็นเจ้าปากเจ้าท้องเห็นเจ้าอยู่เจ้าสิ่งเห็นเจ้าหรูหราไม่เป็นเลยนะเคยแต่ว่าท่านนั่งก็เลยว่าถ้ามาแต่ก็จะยืนแบบไม่กลัวว่าขาดคิดเงินที่เขาที่รับประกันเขาที่แจ้งประกันไม่ได้ได้รับอย่างไรเป็นเราที่ได้ผู้เห็นตัวเขาให้มันจะเป็นเส้นเดียวตัวให้เป็นเส้นให้เห็นเลยแต่เราเส้นเห็นไม่ใช่เลยมันก็รู้ไม่เห็นเจ้าของจะเห็นอย่างของเป็นเส้นหรือหาเจ้าของไม่เป็นเส้นแต่เจ้าของไม่เป็นเส้นมันก็จะเป็นไปว่าไม่เห็นเลยแต่ว่าทางเส้นไม่ดีเลยการที่การสื่อสารตัวเองหรือตัวทำไมไม่จะเป็นของสำคัญของได้ดีแท้เราไปเลยไม่เป็นเรื่องแค่นี้เราก็จะสิ่งที่มันจะเสียสละมาให้หลายไปไม่เลยให้ของได้เกิดขึ้นมาแค่นี้จะเสียสละได้จริงๆแต่เสียซึ่งมันก็ดีมากใช่ไม่แข็งไม่เห็นของเลยคิดว่าจะได้ยังไงมีการคิดถึงอันนี้แต่มันไม่ได้ดีการตั้งยังไงเนี่ยให้เรามาระวังเลยเพราะมันเป็นใช้ต่อการปฏิบัติสิ่งทำต่อการทำข้อเกิดในด้านจิตใจอย่างเสียตามาแล้วเรามาระวังเลยเห็นนี่เลยก็แค่บอกเป็นเส้นทางไปเยอะจะเข้าที่เข้าของที่เข้าเป็นสายทิ้งอธิษฐานเยอะๆเลยเพื่อให้ขาดจะยกตั้งนี้เป็นใดถึงมาพ่อเพื่อเขาเชิญให้เขาบริหารอันนี้ก็ต้องเชิญมาตั้งเสียงเพื่อเป็นตัวจักหาให้แต่ว่าถึงสุดถึงเทียนไม่ให้พ่อที่ใครหรือเพื่อมีใครชงให้อันนี้ใครขายทำไปขายนี่แล้วนี่ก็คือแจกจ่ายกันไปแต่ผมก็ดีนะเลยพ่อที่ใครหรือพ่อใครต้องส่งมาเชิญสั่งจะไปหาตัวหาอะไร
พอด้านพอจ้องจะได้ยึดขาดขาเพราะมาล่ากันยามเกิดได้เลยก็คือทายยืนถือไม่บอกให้ยักษ์จะเคลื่อนไปหรือก็เคลื่อนไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องให้ยืนให้ใส่ให้ขอให้ใส่ให้เราจะตามจะรู้สึกของคนจะตามระเบียบประเพณีของคนเป็นเวลายืนให้ใส่ขอลาจะตากคือจะว่าเรานั่นไม่เท่าเลยตากว่าจะว่าเจอสิ่งนี้หนึ่งก็เจอได้คนสันไม่ได้ไม่ใช่ทั้งโลกยึดทั้งเพื่อยิ่งโกงข้นยิ่งขาดไปอีกแล้วก็ดับทิ้งสี่ร้อยสี่ถึงนั้นทันนั้นห้องจะทันเรื่องกันเวลาไปขึ้นก็ไปขึ้นเรื่องกันเวลาไปงานก็ไปงานเรื่องกันหรือว่าเป็นต้นใครก็ต้นเดียวกันต้นเรื่องใครก็ตามถ้าครับจริงใครไม่บ้านถ้าทำไมไม่ได้แต่ถ้าครับดอกไม้มาว่าถ้าเป็นเครื่องมาเล่นมาไล่ยังไงก็จะว่าเป็นเดียวกันข้อที่เดียวจากนี้อยู่ก็เลยคำนึงถึงระเบียบแบบนี้หรือระเบียบขอรับปฏิบัติของคนแต่แสดงว่าได้ขึ้นอยู่ว่าสงฆ์ก็ต้องเยอะกับสงฆ์บ่มีผิดไม่สงฆ์บางที่ก็อาจจะได้ให้เรื่องอุโบสถของเราทำก็ได้ของสงฆ์ตรงนี้ก็อาจจะได้เกิดให้เราคือเราไม่ดีไม่สงฆ์หรือว่าจะปฏิบัติตามระเบียบของสงฆ์เขาให้เขาเลยครับแต่ให้เป็นสงฆ์ระเบียบของสงฆ์เป็นธรรมเนียมไม่ใช่ครับแต่ใครก็รัฐบาลนั่นแหละนี่เขารัฐบาลที่เราเสียหายเลยเสียแล้วก็ต้องไปทั้งใจด่าให้ตกขึ้นอยู่แล้วแต่นี่ไอ้เรื่องของสงฆ์เนี่ยเขาไม่เดียวกันเมื่อมันสงฆ์จะแทนในเรื่องมือให้เราให้ทองอยู่เกิดเชื่อว่าอินทบรรดาพระที่นี่ข้าวข้าวแต่เดี๋ยวสงฆ์เขาดูเขาดูว่ามั้ยสงฆ์ได้มัดทั้งมุมไปกับวันสงฆ์เกิดกับวันถ้าว่าสงฆ์ถ้ามาว่าศาสนาไม่เป็นเรื่องเชื่อใจตาให้เขาใจไม่มีว่าเป็นสังใจไม่ว่าเป็นสังเลยไอ้พวกที่กันนี้ทำเนื้อตัวจริงเป็นยังไงนะต้องให้รู้ว่าไอ้ส่วนนี้เป็นของท่านเป็นนั่นท่านยิ่งกว่านั่นเป็นตัวไม่หลักกันมาอยู่ไม่เป็นจังนั้นแบบหลายด้วยในทางท่านอันนี้ก็ฮะเจ้าพิสุหรือว่าการนักการให้อะไรเป็นการจัดโทษตามภายในอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้ก็บางที่ที่ว่ายักษ์ยาเกิดมีคุณมีการกระทำมาเนี่ยว่าหรือนี่ว่าให้สละแบบนั้นเปลี่ยนข้อนั้นเพื่อที่น่าจะเป็นปฏิบัติเริ่มต้นนี้เดี๋ยวนี้ทุกประสงค์ก็มุ่งหมายในการหน้าบวชหรือหน้าอุปสมบทตามปียึดตัวคือการประสงค์จังหวัดอุปสมบทนะการภาษาเรียกอุปสมะตัวเราเพิ่มสงบให้ถึงแม้สงบกายสงบร่างกายสงบใจอันนี้เป็นอย่างอุปสมบทอันนี้การภาษาระเบียบบวชในคณะตั้งว่าใครก็ให้ยืนกันด้วยกันเรื่องคืออาหารของให้ช่วยกับธรรมะเรื่องทั้งหลายว่าบวชมันก็แบบเครื่องเรื่องนี้บวชจะยืดจะเจงบวชเพื่อบวชทั้งทั้งนี้แหละอันนี้คือที่กันแต่ว่าคำว่าบวชเนี่ยเราเป็นของเสียหรืออะไรว่าไม่รสชาติดีบวชเพื่อมันก็ไม่ทั้งหวานทั้งนั้นบวชจะยืดถือไม่ทั้งหวานทั้งนั้นแล้วมีให้เหมือนมาบวชเป็นคนยึดคนธรรมดาให้ถ้าบวชแล้วแบบนี้ก็อยากให้เป็นคนดีมีรสชาติหรืออะไรรสชาติไม่ได้มีความหมายถึงนี่ถึงท่านทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจอันนี้คือเราบวชด้วยกัน
เป็นคนที่เขาทุกข์ชีวิตเป็นเจ้าทำไมนั่งอันนี้ก็เรียกว่าบวชผมกำลังมาบวชนี่ถ้าเขาจะแก้ไขรัดจงเพื่อที่จะให้เพื่อเป็นยังไงก็เป็นเจ้าประจำเองนั่นคือว่าบวชเป็นบวชเป็นบวชด้วยจิตใจเขาไม่บวชเป็นหญิงก็ถึงว่ายิ่งเข้ามันต้องใส่ต้นเขาเป็นจุดเป็นเกลียวต้องใส่เพื่อจะที่มันเป็นดันด้วยลักษณะให้มาบวชนี่ก็ท่านนั่งโยกันก็ต้องอาศัยการปฏิบัติที่นักศึกษามีความเพียรความพยายามมีความอดทนมีความเพียรเกิดขึ้นแล้วความอดทนอย่างนี้ก็เกิดขึ้นนั้นพอมีความเพียรแบบนี้ก็ต้องเผากิเลสหรือเผาในสิ่งที่เราเข้าใจเขาให้เราว่าในด้านที่ใจไอ้สิ่งที่เราได้นั่นแหละเป็นกิเลสมันมาเกิดสิ่งที่ใจก็มาเกิดซึ่งในที่ใจของเขาให้ห้องทำได้แล้วเกิดข้อมห้องนั่นแหละเป็นเรื่องของกิเลสโดยตรงเดี๋ยวใจให้สัมปยุทธ์เป็นเรื่องอำนาจใจต่ำหรือเรื่องกิเลสตามภาษาธรรมะเพราะว่ากิเลสแต่ใครๆก็เป็นมันคิดอย่างนึงไม่ย่อมคิดแต่ห้องให้หมุนไปในทางต่ำให้เรียกว่าแต่หายมีคนเชื่อใจขึ้นแล้วคนมีที่ห้ามโลกแล้วทุกท่านก็ตามต้องอาศัยขันติคือความอดทนอดกั้นไว้นี่ก็คล้ายๆกับว่าใช้เผาหรือตีโถคล้ายๆกับว่าให้ติดเดือดเป็นเนื้อจะมาใช้ถุงโขยหรือเป็นหม้อมันเดือดเป็นนี่น้ำเดือดเป็นมันเกลียวนี่ท่านใดก็ดีเรื่องการบวชของห้องเพื่อที่ทุกข์หัดจริตจิตใจเขาให้อย่างไรเป็นนี่สิ่งท่านนี่ก็หมายถึงว่าเนี่ยการอันนี้ปฏิกิริยาของเขาแต่ต้องอาศัยการเอาไปปฏิบัติที่ต้องผ่าความเพียรมีความอดทนแก้ไขชีวิตจิตใจของเขาแล้วก็ใจไปตามอารมณ์ใจไปตามอำเภอใจซึ่งเคยเห็นมาแต่ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเพื่อว่าต้องเปลี่ยนจิตใจไปนั่นที่ให้เขาใจให้เขาใจรักทั้งนั้นอันนี้ก็จะว่าบวชนี่มันเป็นบวชตามประเพณียังโบราณอยู่ก็เลยเทศในสมัยบางแห่งพอเชื่อที่ว่าเชื่อมาไถ่ได้จริงจังนี่เชื่อว่าเชื่อมาหลายเลยเชื่อก็การเกิดการคบการฉันคนจะเชื่อให้เรียกแต่การให้เชื่อให้เรากินเรือท่านในภาษาโขเคยเกิดเคยตั้มเรื่องอะไรก็ไม่ได้ไม่ผ่านไม่หอดแต่ว่าเขาก็มาจับสองบาทของอะไรทั้งหมดเรื่อง2บาทเพื่ออยากเรื่องจิตใจหรือเรื่องต้นรู้ไว้ในทีห้องเดียวไม่ใช่ทีห้องเดียวหันไม่ได้ทันก็ต้องเดี๋ยวหันเดี๋ยวหนีหลายเกิดหลายท่าเดี๋ยวจิตใจไม่ทีพุ่งข้ามลำพังเดี๋ยวอันนั้นอะไรเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนี้แค่เพราะแค่ที่นั่งทำเยอะอยากให้เด็กได้ทีห้องเดียวกันเอาไว้ถังนึงก็อาหารเอาไว้ถังนึงก็อะไรแบบนี้ตาแต่ว่าเรื่องแบบเดียวกำหนดขันด้วยนี่ก็เรียกเป็นการรู้ข้อมูลยี่ในบาทเรียกว่าเป็นการยึดใจยึดใจอยากให้จิตใจมีสงบสงัดหรืออยากให้จิตใจมีกำลังสิ่งประการไม่ได้ผูกสามลำข้างตรงหน้าตรงหลังบาดอยากให้สงบการนั่งก็นั่งอยู่ในที่แห้งเดียวฉันก็ฉันมองอยู่ในที่แห้งเดียวใส่มือฉันมือเดียวจับจะไม่ฉันอะไรก็ฉันก็ฉันแต่ว่าพ่อฉันก็ไม่มีอะไรคอยฉันไปคอยที่หน้าไปนั่นหากตามหลักตนต้องที่หน้าให้วีเวียงในระยะเวลาฉันเบ่งข้อมือตามขั้นเขาลงไปถ้าได้ก็ตามครับถ้าข้างเยอะเริ่มยืดเลยผสมกับน้ำเลี้ยงน้ำไหลนั่นยังกับขั้นกับยำเกี่ยวก็ได้ยังไงเดี๋ยวก็แค่ก็เดินตามแบบอาหารเรื่องไปจะไปกันหมดอยู่แต่ก็ไม่พื้นผูจนเชื่อว่าเขาเกี่ยวมันพอดีแต่เอาน้ำมาผสมพอพวกใส่ร่างเล่นตามหลอดอาหารแล้วแบบหรือว่ากินน้ำ
ถ้าหากกำหนดอยู่ได้ทุกอย่างที่เรียกว่าเป็นการภาวนาหรือเป็นการฝึกสติดูที่หน้าในอาการนี้เขาเรียกว่าปัจจัยขณะด้วยการพิจารณาเมื่อต้องเราวันที่สังขารมาที่ข้อมูลนี้เราเชื่อไม่มีคือไม่เรื่องหรอกต้องเด้งให้รู้เลยนะนี่เขาเรียกว่าฉันก็ต้องฉันเปลี่ยนแปลงไปจากคารวะนั่งก็นั่งจากคิดไปจากคารวะมดนี่เราเปลี่ยนแล้วมดไม่จริงเลยแล้วก็มีเรื่องบาปก็ต้องร่างให้ดีรักษาให้ดีว่าให้อยู่ให้อู้หมกหรือสะท้ายเอารักษาความสะอาดเวลาที่ไปบิณฑบาตก็ต้องพัดให้เรียบร้อยหรือถ้าอยากจะหานี่เพื่อประเทศให้ดูในบาปสักครั้งละนี่ในต้นหนึ่งให้เรียบร้อยถ้าหากว่านี่เพื่อประเทศต่างๆน้ำร่างเราเพื่อที่ไม่ต้องเกิดการผงที่ไม่ติดที่นี่แบบเมื่อเวลาไปรับบิณฑบาตมันจะมาประกอบมาเสียเขาของที่ไม่ได้ประเทศอยู่เนี่ยฉันก็ไปที่เขามาบัดดี้การรักษาต้องสะอาดถึงขนาดนั้นนี่ไม่พอดีนั่นก็คือเดียวคนเป็นผู้ดีนี่อนามัยดีที่สุดเลยที่บางคนผู้ไม่ได้หลายเรื่องก็ต้องไปเอาพาที่นั่นไม่ได้นั่นหรือว่าไปตรวจเชื้ออาหารจากการเยี่ยมจนไปอย่างเงี้ยบาดเจ็บทันยังไม่ทันยังไม่ได้พอไปทำนองนี้ก็ดีเพราะต้องรักษาให้ดีบาดเนี่ยมันเป็นคู่ชีวิตของเขาเป็นเล่าเขาของเขาเรามันหรือเป็นสิ่งที่ของที่ต้องเจอกันเนี่ยแบบเขาได้ดีก็ได้ดีอย่างแบบนี้อ่ะหรือมาผลมีท่านกันเรื่องจากแบบนี้โลกทั้งหลายมันก็ยิ่งลำบากพระก็เป็นยิ่งลำบากโอเคก็ลงไอ้บาปเนี่ยมันต้องรับพระก็ต้องที่จะง่ายเรื่องของทั้งหลายมาเรื่องนี้ลำบากด้วยแหละอย่าได้เรื่องเกี่ยวกับบางคนอาจจะรับข้อมูลรักษาการฉันด้วยระยะเวลาที่ให้ฉันทุกเรื่องแบบไม่ต้องหาเรื่องอะไรบอกมาเรื่องเยอะกันเลยฉันไม่ใช่ให้ฉันเรียบๆว่าอย่างนี้เสียงจิตๆจับว่าให้อาปากสูงว่าให้แบบนี้ว่าเรื่องเป็นไงนะเพื่อที่จะไม่ให้คอยฉันด้วยการบรรลุนำมาละวะอันนี้เราก็ฉันก็ไม่ต้องฉันของทั้งหลายที่ฉันน่ะสหายของมันตีข้อที่พอที่เกิดหรือเป็นเชื่อเป็นเผาเรื่องผักต่างๆที่ไม่เกิดที่เลยอันนี้เป็นเรื่องให้มีการปฏิญาณซะก่อนให้มีเรื่องมาว่าเป็นข้อคิดอะไรอย่างเงี้ยปฏิญาณเนี่ยว่าเป็นของเพื่อนเลยไม่ค่อยทันตอนนั้นนิดเรื่องการทำกันแต่ว่าบาปก็เป็นสิ่งที่ของพระต้องรักษาให้ดีตั้งให้มาก็ได้ให้กระทบกระเทือนของยินก็ได้เมื่อมาแว่งก็ต้องรักษาไว้เป็นคือนี่เรียกว่าเป็นการข้องบาปข้องผ่า3 ตัวก็รักษาไว้ให้ดีแต่ของยี่ห้อนึงบาผ่ายี่ห้อนึงไปเกี่ยงนี้ก็ทำบ่ได้ต้องเสียสละไหมเรื่องอะไรไหมเดี๋ยวผ่ายังแรกสีได้แบบอย่างนี้แล้วเดี๋ยวของมันจะย่างบางขณะที่นี่เหตุเกี่ยวกับการทายการยังหันนี่ครับนั่นต้องเอาไปแล้วทั้งค่าจิตสมุนไพรผ่าไม่จะไปแจ้งนี่มันต้องไปทายไม่ค่อยจะแจ้งก็ต้องเอาไว้ก็ได้หรือผ่ามีผลกระทบเยอะไปให้ดีกินได้เลยบาสมุนหรือว่าทั้ง3 อย่างอันนี้พระพุทธองค์สอนนักศาสนาเพื่อจะให้รักษาให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนตามอะไรนั่นเป็นการคิดวิธีใส่ให้มีสติให้มีจักสังวรระมัดระวังว่าของเรานี่เป็นของที่ได้มาจากอำนาจพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าต้องจะต้นมาตลอดมาจะถึงครูบาอาจารย์เป็นของพิเศษยิ่งเจ้าของขวัญด้วยของพิเศษซึ่งโลกเขานิยมกันในปัจจุบันต้องรักษาให้ดีถึงขนาดนั้นนี่กระบงเทียวทั้งค่าตีเวลานั่ง
แต่ไม่ให้ที่ผ่าคือนั่งร้องเลยขันเทียบเพื่อรักษาเลยเมื่อไม่รู้แล้วก็ถึงนั่งหาไปเลยถ้านั่งเป็นเจ้าว่าแบบไม่จะรักษาถ้าบาดไม่มีก็เป็นครูที่ยึดเยอะให้มันจะได้ต้องรักษาให้ดีก่อนจะเป็นสบายก็ต้องทำความสะอาดเรียบร้อยการธรรมดาก่อนนี่ผู้ประเทศก่อนจังคอยเอาหรือหากบนนี้ผู้ประเทศบ่ท่อก็ต้องอาศัยน้ำล้างแต่ว่าหามือว่าถอดมาเพื่อจะเอาบาดยกไปใหญ่มากเช่นกับเท่หน้าบอกว่ามันแห้งนี่แปลว่าเป็นธรรมะเลยอันนี้เป็นบาดของพระแล้วเป็นการตั้งชื่อเลยที่กันเรื่อยๆแต่เรื่องทั้งโลกเนี่ยก็ไม่เรื่องบาดชื่อเลยเขาเนี่ยทำไมบาดด้วยว่าขันต้นเลยหรอกคือคนอะไรที่มีครูมีที่มันเลยนั่นก็ยิ่งลำบากชื่อกันทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะเขาก็เกิดมาจากบาดชื่อกันถ้าเรื่องบาดใช้ก็คือเรื่องของสำคัญจะรวมคิดกันไม่ได้เขาก็ต้องรักษาให้ดีเพราะเขาคนนี้ไม่ได้ผลิตชื่อกันนู่นหลายพันหลายหมื่นบาทหลายแสนบาทบาทของโลกมันไม่ใช่แค่บาทของเขาแต่ต้องต้นสำคัญไม่เกี่ยวกับเขาบ่เลยไอ้ที่นั่นครับเรื่องไม่ใช่แต่เป็นเรื่องที่ให้ด้วยกันแข่งว่ามันอะไรบ้างในด้านสาระต่างๆอย่างที่ต่อมาเป็นการฝึกจริตนิสัยของเขาให้เป็นคนมันคนขยันให้เป็นคนมีสติว่าไงเป็นเรื่องของศีลนี่ศีลเราก็เรียกว่ามีวัดตะหมายถึงการกระทำเป็นวัดหรือทำทุกวันศีลวัดนี่แค่ศีลทั้งวัดมันจะขังในวัดต่างๆนี่แหละอยู่ในธรรมะอยู่ในภาวินัยก็เลยมันจะหนังสือกับอ่านเอาของทุกสิ่งอยู่ในวัดของห้องอยู่ในบริเวณนี่ให้ถือว่าใครๆก็เป็นของห้องไปเห็นของอะไรตกเสียหายหรือยุ่งกันเลยมุ่งเลยเจอเลยสมควรก็ติดเย็บทีเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่เขาต้องรักษาเดี๋ยวไว้รักษาไว้ว่ามันไม่ติดตายไปได้กินมาจะของไม่เอาไปใส่แล้วก็กินเลยแม่ไม่ต้องฟังว่าคนเราของตกทิ้งให้เราเป็นหน้าที่ของพระผู้เห็นที่ต้องรักษาหรือจะต้องเก็บไว้เพื่อให้ผู้เป็นของรุ่งเพื่อให้ยุ่งเป็นของวัดเพื่อให้พระในวัดเพื่อถึงต้องเรามาระวังถึงขนาดนั้นนี่โดยโทษอาจารย์นี่เลี้ยงตกของใส่อะไรก็ตามไปเห็นอะไรยืดนุ่มเลยเจอเดี๋ยวนั้นได้ดีต้องเก็บไว้รักษาไว้ของอันนี้มันจะเพื่อนยืมมองอยู่ต้องเก็บไว้มองนั่นมองนี่ถ้าที่นั่นเผยไว้ว่าต้องรักษาเพราะว่าของเขาให้ไม่เลยสักท่าเมื่อมันว่าของที่ไม่ใช่ก็ว่าของที่นี่คือใช่ก็ของที่เขาด้วยมีใช่เป็นอย่างของเทวดาถ้าจับยึดไว้ต้องรักษาไว้เป็นหน้าที่จะต้องเป็นระดับไปถ้าได้ก็จะเป็นระดับโดยรู้สึกตัวขึ้นถ้าเก็บไว้เพื่อที่เอาเป็นของเต็มตัวนั่นทับระดับตามราคาของโดยตัวอย่างของปืนของพระสงฆ์ที่กันเรียกว่าดีกระตามหรือของข้าราชการซึ่งเขาไม่จะเพื่อนนี่กระตามถ้าหากเขาไม่เก็บไว้สารบัตรถ้าหากเก็บไว้เพื่อที่เอาสารบัตรตามวัตถุตามราคาของถ้าเก็บไว้เพื่อที่ให้เจ้าของเขาต้องเป็นสามีที่จะทำอย่างที่ถูกต้องถ้าหากราคาของอะไรมันเกินไปบาทนึงขึ้นไปว่าแบบสารบัตรต่อที่จะขาดจากที่ถูกโดยรู้สึกตัวเพื่อเกี่ยวด้วยของเป็นหนึ่งมันราคาหลายตายก็ตามดินสอก็ตามให้จิตไป
ใต้เจ็บยังมุ่นมีตัวราคาเป็นบาทไม่ได้มุ่นถ้าไปเห็นของตกเสียหายหรือของเพื่อนผู้หญิงก็ไม่รู้ว่าแบบหรือของมือเดียวกันผ่านแค่เห็นแค่ได้กี่บาทเอาเลยซึ่งไม่ได้เรียกยังไงก็สูงอันนี้คนถือว่าเป็นอาการหลักเป็นอาการอาจจะเรียกเป็นขโมยแล้วมาวัดตามวัตถุหาราคาบาทนึงก็ทานแล้วทานยาที่ดีแล้วก็บางคนก็จะทุกปานมันยอดเยี่ยมยอดขันแล้วเขามีทั้งสีตรงไปคนหนึ่งคนย่งอะไรวะถึงขนาดนั้นนี่แม่ถ้าเข็มหนึ่งนึงก็ต้องเอามาเจอกับของอันเดียวที่เป็นของย่งก็ต้องของวัดของว่าของใครก็ตามหากผู้ที่เห็นยังไงต้องคิดว่าสิ่งที่โดยเรื่องแบบของเขาต้องมาเรียกว่าแก้สงเพื่อสื่อแล้วให้เจ้าของเขาต่อไปเมื่อเราจะไปรับไปเพียงหรืออันนี้เจ้าของเทศก็ยืนมาค่อนข้างอันนี้ก็น้องใกล้จะขึ้นนึ่งสารข้ามหรือขึ้นเพื่อย่างนี้ผู้ที่เป็นรวงไปแล้วคณะประชาตั้งคณะเจ้าของยืนหลังข้ามเผาแล้วข้ามไปแล้วแต่เป็นก็อย่างไรนะเป็นยังไงคนหนึ่งก็ได้ดูว่ามันเสียไปนี่ไปดึงขมาดตอนเต่าคนไปตอนนี้ไปเริ่มเลือกปากขาเท่าวัดนี้ตกที่ในระหว่างอะไรที่พอดีก็พอละจะไม่มีบันไดหน้าขามขึ้นหนึ่งข้างข้างมันก็ได้เจอไปเดี๋ยวว่ายิ่งวัดแต่ก็เพราะว่ามันยิ่งเป็นกระวัดแต่ว่านี่เจตนาสัมมาก็นี่เรื่องความเจตนาอย่างไรว่าเป็นเขาเจ้าของบ่ย่อมเตือนบอกพูดรู้เรื่องว่าเขาจะบอกว่าผมพูดแล้วก็เลยมาทำอะไรเลยเมื่อนั้นโน้มเขาจะมาทำบุญมาถวายผ่าปลาหรือบ้างอย่างนั้นเขาเล่าเลยแต่ก็ไปเจ้าของไม่ได้มาเลยซื้อให้เจออยู่พอเวลานั่งมาดูถึงพอมากก็เลยมาทานทั้งสมาธิในระยะหนึ่งซึ่งเจ้าของไม่เคยที่นั่นตอนเช้าตอนนั้นแต่ผมว่าไอ้นี่วงหนึ่งเกิดจากวงหนึ่งเท่านั้นแหละแต่ว่าวงนี้จะเป็นผู้ก็ผู้เองกล่าวว่าเพราะว่ามีพยานทางนอกแล้วการประชุมสงฆ์แต่ช่วงนี้จะต้องหกมอย้อมไม่ได้แบบแสดงว่าเจ้าของเป็นคนบริสุทธิ์มอย้อมเปิดเผยนักเขาจะไปชี้ตัวก็ค่อยบอกว่าได้มาห้ามบันนี้มันมีว่าอย่างนี้คนเราใจแล้วหน้ามันเดือดนี่แสดงว่าแจ้งว่าเกี่ยวเพราะเราก็ว่าจัดการมากก็เลยต้องให้เจ้าของเขาหมอบให้กันนั่นแต่ละทีทางบ้านเมืองเขาให้เจ้าของเขาไปเขายังไม่ให้ถอดอะไรถ้าหากเขาถอดอะไรว่าหายไปแบบพวกเราประจำวันต้นนี้ต้องเป็นปราชิกแต่ว่าอยู่ในระหว่างการยังได้เหมือนนั้นแล้วก็นี่ผมไม่ได้อยู่นั่นแจ้งมากกลับไปที่นี่ไปท่าเลยฉันไปท่าอยู่ก็เลยกันมาเลยถือไปแล้วก็เห็นนี่ใครนี่ก็แสดงว่าก็คือผลต่อการปฏิบัติของผมแยกแต่ว่าคนอยู่ไม่หัวใจเขาเป็นตัวไม่หัวใจเจ้าของหัวใจเนี่ยแต่ไม่ยอมเปิดเผยเปิดเผยการสิ่งนี้มักเขาแต่ว่าไม่กำลังยื้ออยู่ของที่เราในเรื่องต้องการอย่างมากแก้ไขเขาเนี่ยให้เป็นข้อดีคนดีแต่ว่าอยากให้ซื้อรับซื้อผลิตแต่ตัวเจ้าของเองซึ่งให้เราหักเจ้าของสงสารเจ้าของเมตตาเจ้าของอาจารย์ทั้งที่ตัวเขามีตัวอันนี้ตัวของมีอย่างว่าไปนี่เห็นมันแต่นี่การกระทำให้ผมก็ว่าเป็นผู้เมตตาสงสารเจ้าของนี่นะแต่ของก็ดีก็จะเอามาตายเอามาทิ้งใจให้สารดอก
ก็เขายึดไปดีเขามากคือจิตใจเขาให้มันจะเท่าไรแต่เรื่องภาวะต่างๆนี่ให้พยายามสังวรมาระวังเลยหูมือทั้งไม้ทั้งเต้าน่ะต้องดูกันต้องเบิ่งกันผู้คนก็ดีก็ต้องให้แนะนำกันบอกกันแต่ว่าเมื่อนี้พูดในน้ำเลยระวังจะไปเกี่ยให้โกรธให้กันทำเจ้าของคิดว่าให้ย่อมแก้ไขโชคดีเป็นไปแน่ให้ไปบอกให้เป็นให้ได้ตั้งก็ได้ต่างไม่ดีก็ว่าให้ย่อมแก้เลยหากว่าคนจะว่าคนสำคัญเจ้าของมันเจ้าของดีมากก่อนแล้วเกิดโกรธเกิดแค้นเกิดไม่ดีเป็นมากไอ้ใครก็ว่าเจ้าของที่กี่ไรผมมักจะมาลาทางนี้นั่นเป็นลักษณะของความเห็นของทิฏฐิซึ่งซ้ำไปอยู่ตัวเนี่ยกายกรรมที่ดึงเข้าไปในทางกรรมนี่แต่เงี้ยในระยะที่เขามาปฏิบัติต้นนั่นให้จักท่านเลยก็ต้องให้ศึกษาหาวิธีกันว่ามันไม่เหมือนกันเลยเพื่อสำหรับที่ตลาดเป็นไปเป็นยังไงสำคัญว่าเจ้าของเงินอยู่แบบไม่ใช่แค่ยืมเพื่อตัวศึกษาหาวิธีเจ้าของให้ดีให้ตลาดต่อไปหาสำคัญเจ้าของว่าเจ้าของดีแล้วหรือเจ้าของรู้แล้วเก่งแล้วนั่นหาโอกาสเนี่ยจะต้องยืมมันตลอดไปสำคัญว่าเจ้าของดีแล้วที่มันอะไรที่มาเพิ่มอีกแล้วมันเรื่อยเลยดีเลยเนี่ยเพื่อให้ตัวเนี่ยยังหรือยังว่าทั้งยุคนั้นไม่ใช่ที่ตรงสุดมากเลยโยกข้อก็ต้องโยกเอาโง่สายอู้เลยได้ว่าทางตาก็ต้องอยู่ทางไหนเราอยู่ทางไหนเรื่องไม่ได้ต้องมาระวังไม่เจ้าให้รักษาจิตใจให้ดีอย่าแรงไปตอบมูอย่าไม่ตัดไปตามมูทั้งพุทธการกันนี่กัน12,000 20,000ที่ตัวทั้งหลายนั่งเงียบคิดต่างคนต่างรักษาจิตใจเจ้าของไม่จะเดินกันไม่จะกระทบกระเทือนซึ่งกันและกันถึงเป็นยังไงก็ต้องแก้อยู่ของเองเพราะว่าเขามาแก้ใจเพราะว่าเขาได้ทั้งยืดมือกระดำมันห่อนแต่ว่าเขาไม่เคยแก้มันห่อนอย่างนี้ก็ไปแก้มันดีมันห่อนถึงหน้าอย่างห่อนอย่างผู้ใดเป็นผู้ห่อนผู้ใดเป็นผู้เดือดร้อนผู้ใดเป็นผู้โกรธเขาว่าอยู่ในนี้เป็นเรื่องมันห่อนนี่มันจะนี่ธรรมชาติอะไรนึงทำเหมือนว่านี่ต้องค้นคิดขึ้นไปที่หน้าหาต้นตอสาเหตุให้มีเรื่องก็คือเรียกเป็นการแก้แต่ของได้จริงแต่โดยมากคนไม่ได้ซึ่งก็มาทางไม่เหลือวงที่บุญด้วยก่อนว่าเขาไม่ให้คนเดียวอย่างนี้ว่ามันก็เขาพิจารณาเดียวจะของคือที่ตายคือเจ้าห้องใหม่ที่จะยองไปให้ใช่ใหม่อยู่เพราะว่ามันก็จะไปคุมขาบูดีลักษณะต้องเรียกว่าคนได้อะไรเนี่ยนะต้องขอมาหาตัวเป็นเหตุทั้งเรื่องเสียงอะไรมาได้ก็จะเรื่องกับจำตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่อายตนะทั้ง 6ถ้ามันเห็นชัดมันเดือดร้อนแล้วก็ต้องแก้ใจที่แก้แล้วมันห้ามเราไม่ได้ปฏิบัติเชื่อนี่คือไปหาแล้วไม่ควรไม่ได้ที่รู้สึกเลยคือใช่ห้อหนึ่งเอาที่สวยเอาเชื่อกันไปเลยมันที่รู้สึกเลยมันห้ามนี่มันอยู่กันจะให้มันยิงกันตะเกียบแล้วมันห้ามต้องเอาหน้าเคยดับไปก็ลดปัญหาไปกันแต่ไม่คือห้ามก็เนื่องจากข้อไม่รู้จริงซึ่งต้องสงสัยนึกว่าเจ้าของเป็นยังไงนึกว่าเจ้าของเป็นยังไงเขาวางกันเขาคิดแล้วท่านเขาคิดยังไงเจ้าของไม่ผิดก็คือมันก็ห้ามท่านผู้ที่ห้ามนี่แหละที่จริงมันห้ามไม่ได้เหตุเลยแก่เขามาทางไหนเจ้าของมันก็ได้ปัญหาไปท่านแย่งกันเป็นหมื่นเป็นแสนมันก็ไม่ได้คัดของกันนี่เขาแก่ทางไหนเขาเห็นได้ไปเรียนผู้ทำเป็นเดือดร้อนผู้ไปทั้งบาดอาฆาตเขาพยายามทำร้ายเขาพยายามจีบกันเขาพยายามหาทางทำให้เขาเดือดร้อนด้วยกันถ้าเจอเยอะแผ่นผลน่าจะเกิดทอนกลับมาถึงห้องที่เขา
แต่ถ้ามันขึ้นมาหาใจของเขาคือบอกแต่โยเป็นผู้ต่างกับอยู่ต่อเวลาไม่ได้ทั้งแก่ไหนคันจะได้ทำว่าถ้าดึงผลมันขึ้นมาหาเจ้าของให้เขาดูสิแต่ถ้าเรื่องได้ผลไม่ดีหรือได้ผลดีต้องทำเป็นของเจ้าของถ้าไปพยายามอาฆาตจะเรื่องอื่นให้ก็ได้ย่ำง่ายเนี่ยให้ได้ว่าเลยได้ของไม่ดีเลยให้เส้นเสียงให้ที่ได้ว่าต้นผิดให้ก็คือว่าต้นผิดมาแข่งกับประเทศห้องที่เขาเป็นว่ายังแต่ตัวนี้เขาบริจาคแต่นี่พระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่มหากรุณาผู้มีเมตตากรุณาก็เต็มไปหมดซึ่งไม่ได้ยักที่พี่น้องเขาแต่เป็นอย่างนี้เมตตาเกิดหัวใหญ่โตเกิดมัดทั้งบุญแต่ว่ายังเขาบริจาคคนสงสารมัดเถอะแต่ว่าถึงที่เป็นครัวดีแต่เป็นยังประเทศนะครับเป็นยังสงสารหลายมีให้ไม่ได้ทุกการคิดใจในสิ่งที่เป็นที่เรียนได้เวลาจะค่อยจัดคิดจัดอยู่กันอย่างนั้นเป็นว่าเยอะกันเขาจะไม่เป็นสมาธิเลยเพื่อจะให้เวลาเป็นหน้าตาเลยนี่ว่าอย่างนี้ก็ใส่หูเพื่อนละหูเพื่อนจะทำอาหารให้หรอของมันจะใส่กันก็ขึ้นหูของเพื่อนทำไมล่ะเขาก็เลยรับแต่แค่เวลาเดียวเขาให้รักษาด้วยใจของนี่วิธีการมันต้องเอาไปยังไงสิถ้าดูปกติการกระทำที่นี่เวลานั่งสมาธิก็เอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือขวานี่มือขวาทับมือซ้ายแล้วก็ตั้งตัวให้ตรงขานี่ก็ค่อยๆหลับลงที่ใส่คำบริกรรมนึกพุทโธก็ให้นึกก็ว่ารีบนึกอะไรอันนึงกระลุกกระดิกขึ้นมาทางไหนผูกข้อมือติดอยู่ข้างห้าไว้กับพุทโธนั่นนึกพุทโธยังเห็นนึกก็ว่านี่เสียงไม่กระลุกกระดิกนั่งธรรมดาว่ากดไม่คนร่างกายเคลื่อนไหวส่วนหนึ่งปล่อยไปตามสภาพของมันนี่คือกันแล้วได้นั่นก็ได้แห่งดีตาคิดแล้วมันต้องหน้าต้องหลังอันนี้พอรู้สึกตัวกันแล้วก็กำหนดนึกตัวได้ยังไงเอาไว้ยังไงนี่เรียกว่าแบบที่ใส่คำบริกรรมถ้าหากว่าเอาแบบนี้เข้าสู่ใส่คำกำหนดลมหายใจเข้าออกไปเลยคือลมอยู่มันทานออกมาจากผู้หลังให้เนี่ยในท่านจมูกทานเข้าทานออกหันใจออกหันใจเข้าพอมาตั้งควบรู้ไว้นั้นมันทานออกทานเข้ามันทานคอยเข้าคอยออกเข้าแห้งออกแห้งเข้าคอยออกคอยตาไว้สิ่งนี้ยังไงต้องเลยไอ้คำควบรู้อยู่ว่าเดียวนี่โดยก็ต้องใช้คำพูดอะไรจังเลยไม่ใช่คำบริกรรมเข้าไปออกมาแต่ว่าให้ตามลบเนี่ยให้ตั้งอยู่ว่าเดียวตั้งอยู่ข้างจมูกมอเขาเนี่ยให้เขาควบรู้อยู่หันมองยังไงท่านออกคอยบานีออกแข้งบานีออกคอยแต่อย่าไปกดเพื่อนในคนหนึ่งนี่ให้มันไปตามธรรมดาของธาตุของมันอันนี้เขาเดินด้วยตลอดเวลาหรอกมันเท่านั้นหลับแล้วเขาก็ต้องคานออกคานเขาอยู่ครับมันฝันไม่ใช่ทำเรื่องของก็รู้สึกมันกับพันเรื่องกันเรื่องลมหายใจเขาถึงในระยะที่เขามีชีวิตอยู่เข้ากับค่อยสังเกตว่ามันทานคอยทานแห้งกันเลยตอนนี้แค่จะไปกดมันนี่มันกดมันจะเหนื่อยไปเรื่องนี้คอยง่ายๆร่างกายเขาว่ากดกันเลยตอนนี้ก็โน้ตผ่านไปผ่านมาอยู่โอ้บาดนี้ออกคอยบาดนี้ออกแห้งบาดนี้ย่างบาดนี้ทันบาดนี้ไว้บาดนี้ซ่าคอยให้หูยักทำควบรู้อยู่ทุกระยะจังสี่ก็ได้เป็นการฝึกสติขึ้นเหนือที่ใครข้ามใบคำพูดโทษนึกยุ่งสิกันเลยไถ่ชอบได้แล้วนั่นเด้อนั่งว่าล่ะมันสิเก็บสิปวดอย่างนั้นไม่ได้สักวันหรอกต้องเอาให้ได้นานถ้าได้ยิ่งดีนี่พูดถึงนั่งท่านี้เมื่อเขาเห็นใจแน่สมควรพ่อสิหรือโดนแน่หรือโดนในใครบัดพุทธามาแล้วนะว่าอันนั้นเรียกว่าให้กำหนดไว้ว่าเห็นต้องหอดแค่ไหนขนาดไหน
รือว่าเวทนามันเจ็บจนว่าหอดมุมเลยแค่เลยมองหอดมองเลยจังคอยเลิกจังคอยตื่นเช้าจังคอยเช้าพ่อเช้าแล้วก็ให้ช่วยแต่กราบพระกราบหมอนจะถามทั้งนะท่านจะไปเดินก็ไปเดินมันเดินจงกรมเดินกับปนมมือขึ้นทั้งที่แล้วก็นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทโธธัมโมสังโฆว่าจะ2 3 4เทื่อแล้วก็แผ่เมตตาเท่านั้นกันยังเลยเมตตาสัตว์ผู้ใดได้หรือว่าได้ทำมาดีก็ว่าธรรมดาไม่ละว่าทั้งหลายที่สามารถเบียดเบียนซึ่งกันและกันต่างคนต่างเกิดขึ้นมาในโลกผู้ใดก็ต้องการความสุขความเจริญว่าไปสิกันยังไงหรือที่ใช้คำภาษาบาลีอยู่ในหนังสือนั่นเลยพระเพทตาคือที่เราหนตัวพระเพทตายังไม่เราอยู่เพราะว่าเรามือลงแล้วก็มาจับตรงที่เอามือขวาจับมือซ้ายว่างตามธรรมดาแต่จะเดินค่อยเดินไปตามกำลังของเขาแหละช้าๆเดินคงไปไปทราบไปไหวได้ถ้ากำลังแต่แห่งใจผ่านลึกพุทโธกับลึกพุทโธอยู่กันผ่านกำหนดลมหายกำหนดลมไปแล้วมันยากให้เผือที่กำหนดหนทางสันหน้าแค่เล็กอะสาวไปหอดบ้างก็คอยหันกลับแล้วก็กำหนดที่บนเก้าหันแหละก็กลับไปกำมาแก้ว่าให้สังเกตมันห้องกำหนดพยายามย้ายเผือได้ทะเลแห่งดีกำหนดลมหายใจคอกับด้วยกันหรือลึกไปเลยกับพุทโธกับด้วยกันนี่พูดถึงเดินจงกรมเดินในน้ำอะไรก็แล้วแต่กำลังของเขาแต่เวลาขึ้นที่นั่งก็ตั้งร่างเข้าให้ดีด้วยต้องให้ไม่น่าน้ำร่างเข้าเดี๋ยวมันจะได้เปื้อนผ่าต้องไปกราบพระสักวันถ้าอยากนั่งต่อก็นั่งต่อไปหรือถ้าผู้ที่พักเวลานอนจะให้นอนตะแคงหัวตามแบบของสีหาสยามพระพุทธองค์มันก็นอนตะแคงหัวเพื่อนนอนลงตะแคงหัวมือหัวกันสิมือใส่ก็ว่างไปตามตัวขาก็เลี้ยงกันน้อยหนึ่งแล้วก็ใส่ข้างบนได้ทำก็โซ่หันละผู้ที่ใส่กำหนดลมหายใจก็ใส่อยู่ที่โซ่หันละเวลานอนก็เลยจนกลัวคนที่นอนหลับขันนอนหลับแล้วก็มาสังเกตไปสักวันว่าระยะที่เขานั่งกับเขานอนอยู่นี่ขาซ้ายยืดใส่ขาขวายืดใส่มือเรียนนี่ยืดใส่มือเรียนนี่ยืดมองเลยนอนหันหัวหันท้ายไปข้างเลยเวลาลุกขึ้นมันคือเรารู้ว่ามากกว่าดีขึ้นนี่ก็เป็นการฝึกสติที่กันถ้ามันบอกให้เราตัดตัวมันจะมาสิ่งไปจะแก่เลยมันจะงุ่มเลยเวลาก็เราขาถึงใต้หมอนอย่างนี้เลยระวังให้ดีหัวไปข้างนึงนั่นก็แสดงว่านี่สตินั่นจะไปอยู่ก็ไม่ได้อยู่จะไปหาหมู่อยู่กันตลอดไปกันไปหาหมู่ได้บอกกันเนี่ยพวกก็ดีใจนั่นแหละไม่เป็นนิสัยเป็นสิ่งที่มาปกปิดความสงบของเขามาปกปิดสมาธิของเขาทำไมห่างเหินจากธรรมวินัยทำไมห่างเหินจากคุณธรรมอันพิเศษที่จะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเขาให้เรามาระวังไว้เนี่ยมึงหาว่าจำเป็นจริงๆอย่าไปหากันให้ฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขเจ้าของให้มันได้ให้เห็นคุณธรรมอันพิเศษให้เกิดขึ้นไม่เกิดเจ้าของนี่หรือเล่ามึงเราพูดเยอะคนปฏิบัติมากเพราะแห้งอะไรเยอะดิเพิ่นเห็นหูยันเรื่องแล้วเอาจะแต่ว่าเอาหูหลายหูซื่อๆว่าหูซื่อๆมันไม่ใช่เรื่องมาเลยเรื่องข้อหูกับข้อเห็นมันไกลกันเท่าปากกับดินเรื่องไกลกันอันนี้ไกลกันหลายหูคือมันคือตามสมมุติของโลกว่าสินทำไปสิว่าหูไปสิว่าหูแล้วก็ว่าเด็กก็ว่าสินมาทำว่ามากกว่าผลว่ามีท่านไปกับหูตัวแต่ว่าแล้วมันบ่ได้เห็นที่สำคัญมันคือจังหวะเงินทางโลกเงินล้าน2 ล้าน100 ล้าน1,000 ล้านให้ว่าบ่ได้เบิดตัวแต่นี่บ่ล่ะเงิน100 ล้าน1,000 ล้านบ่มีเวลาแล้วก็สิไปปล่อยไปตามลมสิลบปาก
นี่เพราะฉะนั้นว่าหูตามคือสมุดมันว่าเคยเห็นนี่ต้องให้เห็นเกิดขึ้นจากจิตใจของเขานี่ไม่ใช่มันเห็นไม่ใช่เป็นของเขานี่เมื่อนั้นหูตามภาษาโลกอยู่นี่ยกตัวอย่างยังศีลนี่ว่ามันว่าบ่มีนี่ศีลสมาธิหรือว่าสติว่าปัญญาแต่ละสิ่งแต่ละอย่างตลอดถึงมรรคผลนิพพานมันต้องมีธรรมชาติเดิมของมันอันหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเขาให้สมสัดสมส่วนสมดุลกันเกิดขึ้นมาให้เห็นตัวเขาเป็นของนี่แหละอันนั้นเป็นเรียกว่าธรรมชาติเดิมคนจะได้สมมติคือในอันนี้ลักษณะนี้เป็นศีลถึงนี่ลักษณะอาการอย่างนี้ลักษณะนี้เป็นสมาธิลักษณะนี้เป็นปัญญาเป็นฌานเป็นญาณเป็นวิมุตติคนว่าตามภาษาธรรมะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี่ธรรมชาติเดิมหมดในธรรมะ80,000 ปีผ่านมาธรรมะไอ้คือว่าโอ้ยมันคือที่หรอกคือสมุดแต่ยังเขาได้คือคนคือเขาเนี่ยนะคือว่านั่นนี่หรือประเทศนั้นประเทศนี้ยังไม่ว่ากันไปแต่ธรรมชาติเดิมมันเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่ท่านรับพวกนักปฏิบัติต้องค้นคว้าถึงธรรมชาติเดิมของมันนี่ว่าศีลมันไม่รักษาการยังไงจะเกิดว่าดีสตินี่ธรรมชาติที่ไหนจะคือเรียกว่าสติเกิดขึ้นมาเข้าหูได้ยังไงว่ามันของบ่มีที่ของมีที่เป็นสมมุติแต่เป็นหน้ามาทำมันเป็นของละเอียดสมาธิกระทำนี้ถ้าหากผู้ใดบ่พระพุทธปฏิบัติให้เกิดให้นี่ขึ้นก็เลยบ่จังละอันนี้พระพุทธองค์เป็นบัญญัติในสวากขาธรรมเลยว่าธรรมะที่พระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าภาคจิตตัดดีแล้วหรือกล่าวดีแล้วสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะรู้เองหรอกเป็นว่าอย่างนี้ถ้าปฏิบัติใจถึงแล้วมันรู้เป็นเองคนไม่ได้บัญญัติกายตัวด้วยว่าเป็นไม่ว่าคนว่าเจ้าผลมันจะสิว่าศีลสมาธิปัญญาว่าคือสมมุติตามภาษาของโลกว่ามันดีนั่นเป็นว่าเจ้าผลแต่ธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติว่าเป็นยังไงท่านมอบให้ผู้ปฏิบัติค้นเอาเบิ่งเอาผู้เอานั่นจะเป็นธรรมะของเขาที่แท้จริงถ้าหากพระพุทธเจ้ามันก็ให้บ่เห็นบ่เกิดขึ้นเขาก็ไม่รู้จักเลยแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นให้รู้เมื่อรู้ศีลรู้สติรู้สมาธิแล้วก็รู้ใจเจ้าของคนก็แล้วนี่ใจซึ่งฝังอยู่ในตัวของเขาพ่อรู้จักไงอย่างนั่นที่เขาเสกสมุนจากเคยถามมาหลายคนได้ยินก็คือว่าอะไรว่าธรรมชาติของใจมันยืดเหยียดนี่ลักษณะอาการจะเลยใครเห็นเนี่ยผู้จักก็จะเป็นเรื่องน้อยคนนี้เนี่ยพอด็อกเตอร์ปริญญาเขาบอกเห็นนี่ว่าจะดียืดเหยียดอันนี้เป็นของเคยศึกษาเคยถามกันหลายคนมาคืออย่างว่าสมองว่าประสาทว่าใจว่าจิตว่ามโนมนัสว่าวิญญาณวิญญาณว่าได้ยืดสื่อมันแต่ให้ของบ่เห็นนี่ธรรมชาติเห็นแค่ไหนยังสิเห็นถามว่าผมปฏิบัติไปจังแบบของเขาแบบเป็นแนะนำมาเขาต้องเริ่มไปสักทีจะคอยสิเห็นนี่จะคอยสิเห็นตัวเจ้าของนี่รักจะยอของคนเราก็ได้เห็นตนผู้นั้นเห็นธรรมตนมันอย่างคือธรรมชาติของใจซึ่งนี่ธรรมชาติรู้สึกคิดหนึ่งธรรมชาติรู้ซึ่งฝังอยู่ในตัวของเขาแต่ละท่านแต่ละคนนี่แหละซึ่งเป็นหน้ามาครับถ้ารู้ใจแล้วนั่นคือว่ารู้ตนคันหู้จักตนแล้วก็คือหู้จักว่าเป็นธรรมอันนี้แหละมันเป็นธรรมคันหู้ธรรมเหมือนหู้พระเจ้าท่านพุทธะแปลว่าผู้รู้ตามลักษณะความเป็นจริงคำว่าพระพุทธเจ้าเพิ่งเคยหู้วิชาการของคนนี้มาสมมุติคนเป็นพระพุทธเจ้าแต่ก่อนเพิ่นไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นสิทธัตถะราชกุมารตามภาษาตามประวัติเก่าแต่ยังเป็นคนธรรมดาเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อแต่ผู้ที่ได้บำเพ็ญบารมีมานั่นก็จะเป็นพระพุทธเจ้าแต่ธรรมะสิมา
มาตัดสินนะเป็นธรรมะของคนผู้คนเนี่ยผู้นี่ว่าคนต่อผู้ปฏิบัติเกิดขึ้นนะอาศัยธรรมะอันละเอียดอันพิเศษซึ่งเกิดขึ้นจากการกระทำของพระองค์เองนั่นแหละเกิดขึ้นได้จิตได้ใจเห็นชัดนี่ข้ามนี่งานนี่มรรคผลนี่พานอย่างนี้เกิดขึ้นชัดก็ไม่เลยอย่างอาศัยต้องรู้พิเศษอันนี้เลยสมมุติเมื่อสมมุติทำไมคนเป็นพุทธเจ้าขึ้นมาถ้าหากเกิดขึ้นก็รับบรรดาโมหะเลยถ้าไม่เอาเป็นผู้รู้ขึ้นมารู้ตามความเป็นจริงขึ้นมาเลยไอ้ธรรมะนั้นไม่เกิดจากการปฏิบัติฉะนั้นเขาจึงได้รักษาพยายามมาบอกว่าปฏิบัติตามแบบของคนแต่ว่ายังเมื่อหลายทางเห็นแค่ไม่น้อยนิดหนึ่งพอแข็งไม่ให้ห่อยเลยก็ยังให้อยู่ดีให้ตั้งคิดตั้งใจเลยสั่นอย่าเกิดไปบุญไว้ในเรื่องข้างนอกก่อนเรื่องเครื่องข้างนอกข้างโลกคนนับไม่ได้ดอกเครื่องใส่ของสอยเครื่องเล็กๆน้อยๆเครื่องยูเครื่องกินเครื่องพกเครื่องชั้นเนี่ยของเราใช่ไหมว่าเดี๋ยวพ่อกระทั่งชีวิตพ่อได้ใส่หลังเอารวดเรื่องมันคนบรรยายเดี๋ยวพ่อที่พ่อดีเลยให้เร่งถึงคิดใจคือผลในการกระทำของห้องคือสินธรรมให้ได้ร้ายไปอย่างดีอันนี้เป็นคนสอนไปตาให้รู้เรื่องชีวิตก็หมุนเวียนในชีวิตของห้องนี้ก็หมุนเวียนในชีวิตที่ใจของห้องแต่ละท่านแต่ละคนของตลอดเมื่อทั้งโลกซึ่งเป็นของนอนเยอะน้ำห้องนั่งเยอะน้ำห้องไปเถยมาเถยเยอะน้ำห้องห้องเล่นนอนหลับพับจิตว่าเลยคนจิตเพราะว่าที่นั่นหัวใจเรื่องของคนคือใจเรื่องทอดเรื่องของโลกเป็นคนนอนเฉยวิชาการของโลกคนเครื่องใช้ของสอยมาในโลกเต็มมัดในวิชาการต่างๆตลอดจนถึงโลกประชุมมาจากเรื่องพวกนี้ก็ออกมาเป็นวิชาอาชีพเพราะเดี๋ยวเป็นเครื่องยูเครื่องยิงอะไรเพราะไอ้โลกเลยใส่เนี่ยหน่อยเนี่ยแล้วค่อยผงค่อยผ่านฉันต้องคนใส่ตัวไปได้ยูของนอกดีอยู่แต่ได้แค่ของนอกนั่นแหละแต่ตาเย็นเข้ามาในด้านภายในคือจิตใจของเจ้าของแหละเลยถูกไฟผิดคอยเวลามันหนักไฟจำเลือดเลยน้อยเยอะกันก็เลยบ่จะเหลืองไม่ต้องรับผิดชอบที่นี่จะเท่าไหร่เขาไม่คิดที่จะประพฤติปฏิบัติทุกทางได้แค่ไม่ดีก็ได้แค่ไม่ว่าดีก็ได้พระเจ้าธรรมะคนบอกว่าแหละมโนบุพังธรรมะธรรมะมโนสิทธามโนมาเนี่ยท่านทั้งหลายมันก็มีใจเป็นในใจหนึ่งผู้ที่หูมาถึงใจนี่ก่อนที่ดีว่าดีสิประเสริฐก็ประเสริฐกำลังใจนี่ท่านบัดทั้งโลกเนี่ยกำลังใจเป็นผู้สมุดบัดทั้งเทศขันว่าไปขอไปแก้ไขคนนี้ไปแก้ไขพระพุทธองค์ท่านไปฝึกหัดรับแจงแก้ก้อนนี่ด้วยก้อนแก้ธรรมชาติของใจนี้เชื่อว่าใจนี้ผิดเป็นเรื่องกายเป็นพุทธะถึงมากเขาจะได้บอกปฏิบัติกันทั่วโลกเกิดทั่วโลกเลยแต่ก็เหลื่อมใสกันอยู่นั่นแหละแต่หนังสือเป็นเรื่องแค่เปลือกข้างนอกหรือกับที่ข้างนอกแต่ตีก็หมดนักเขาก็ได้เอาข้อมูลเข้ามาซึ่งเป็นข้อมูลบัญญัตินั่นเอามาเทียบเทียงข้างโลกก็ได้ไปทำงานทำกันเลยก็หลวงพ่อเดือนอาศัยกันทางนอกเลื่อยต่ำเลื่อยยังเห็นกันเลยอย่างบัดธรรมะของจริงซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมฝังได้หนีได้บอกมาใส่ถูกนอนได้หนีจะไปกับไปกันมาเลยเรื่อยเป็นกาลนะอยู่เนี่ยอยู่ในใจเขาถ้าหากว่าประพฤติปฏิบัติของไปหาใจเราไม่มีห้างเสียนหรอกนั่นจะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ตามเงี้ยลูกวัดทั้งอุตสาหคนละโลกนี่ก็ตามเขาเรียกสมมุติทั้งโลกนี่หลักการประพฤติปฏิบัติก็ต้องขอมาถึงหลักเดิมนี่ก่อนถามว่าขอมาอยู่แล้วท่านว่าไม่ทั้งตัวนี้ตัวที่ให้เจริญตัวที่ให้เสื่อมมันจะคิดใจขันเที่ยวทั้งนอกก็ยังเคลื่อนบุกยุบแกงเคลื่อนบวกมันเคยรับตายไม่วันนี้มีดอกเรื่องมีรวยมีอย่างนี้คือที่เคยเห็นใบเขียวมันอย่างเดียวแต่ว่ากันจะหาคนงามเขาเอาอย่างมาใช้หงวันนี้หงมันไม่ใช่เขากินขันจะเอาคนตายแล้วแน่แหละฮะเนี่ย
ถอนห้าก็รู้ยกเงามันดอกรู้ตัดดอกเจ้าจะยืดไปไหมเจ้ากันเยอะที่ไม่ได้ไปตัดอย่างนี้อันนี้ท่านได้พอดีคิดใจห้อยกับทำนองเดียวกันถ้าว่าแก้เงานี่ว่าไม่ห้างหรอกแก้ต้นเหตุมันที่ให้ดีพิเศษใจเพราะอะไรของพระพุทธเจ้าพันที่เขาว่าหนีมัดถูกคำที่เลยว่ารับเงาได้รับคำท่านไม่ได้คิดใจของเขาถ้าเข้าแก้ได้หลายแล้วก็ยิ่งเป็นประโยชน์ในแก้ตนและประโยชน์ในแก้ประเทศชาติบ้านเมืองหรือแก้พระศาสนาเขาล่ะถ้าเขาได้แก้ได้น้อยในเอกเทศข้อปัญญาประเด็นจะได้ประโยชน์ข้อประหนึ่งนี่พูดถึงการภายในเขาจะเรียกว่ามันตัดช่องน้อยหาทางไปจะพูดเดี๋ยวว่าแม่นเห็นได้ยังพระพุทธเจ้าต้องแก้ไขได้นี่คือผู้ที่นับถือพุทธศาสนาตัวโลกจะนี่สารลักษณ์อะไรเริ่มแรกก็เขามีผู้เดียวเท่านั้นรักธรรมะนี่บ่ได้แก้ไขเยอะเกินรักนี่นั่นนี่บ่ได้แก้ไขเยอะเกินนอกจากเทศน์อาจารย์ไม่เขาปรุงแก้ไขใหม่บ่ได้กฎหมายทางโลกเห็นบ่กฎหมายทางโลกเขาแก้กันอยู่ขณะธรรมนูญเหมือนบ้านเขาเข้าแก้กันเลยปฏิวัติกันเลยกฎหมายแต่งกฎหมายรักษาหน้าเนี่ยยังแก้ไขกันทนเตือนกันที่บ่ได้ต้องเสือเตือนไปตามดูตามสมัยส่วนธรรมะของพระพุทธเจ้าเคยแก้เสือบ่เชื่ออะไรจังไหนเลยเขาก็ได้ของจริงน้ำของจริงมันจะพลาดจริงเมื่อไหร่มันก็ไม่จริงเลยอันนี้รับของจริงมันไม่ยงสิพ่อพระองค์ท่านได้ประกาศเป็นสีหนายังเต็มที่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติได้ซึ่งเป็นนิสิตของคนในเข้าสู่พระนิพพานถึงบรมสุขหรือถึงพระมหาพิเศษนับได้เลยที่เห็นยังจะโมเห้าผู้ที่กำลังเลิกประพฤติปฏิบัติที่ได้เรียนนี่ใจเขาไปดีแล้วว่ามึงเนี่ยมันจะแล่นไปหาหมองนั่นแล่นไปหาหมองนี่เดี๋ยวก็ไปจัดนั่นเดี๋ยวก็ไปจัดนักนี่เดี๋ยวก็ไปอาจารย์นั่นเดี๋ยวก็ไปอาจารย์นี่มันไปเป็นนักสืบและหาสืบพันสืบนี่คือหรอกมันเป็นนักปฏิบัติท่านนักปฏิบัติจริงจังมันกำลังค้นก็ไปถึงหลักดื่มมันนี่สักตัวมันไม่รู้ว่าจะผ่องมันแต่เนี่ยมันจะผ่องมันจะไปหาว่าเรื่องมันค้นหลงก่อนก็ยังเอาไปที่ตัวครับเดี๋ยวเราไปหาโยนินใช้ที่ว่าบ่หลงหรือผ่าเข้ามาเชี่ยงหัวไปหาโยนินนี่มันไม่ว่าเจ้าของจะไปหาบ่ดินใช้ที่ว่าบ่หลงรักมันจะได้คิดใจนี่ก็ต้องค้นก็ไปถึงนี่หนทางเดินก็ไปสู้คิดใจในอารมณ์กรรมฐาน40อย่างแม่นมัดใช้ที่ว่าสายของเราเลยยังงานหน้าป่าเนี่ยก็เป็นสายหนึ่งยังบริกรรมพุทโธเป็นอนุสตินี่ก็เป็นสายหนึ่งวันที่ยางก็ไปหาใจบนนี้เนี่ยแล้วเจ้าจะริ้นใส่พวกที่ชอบข้างแค่ไหนก็ขอไปหมดท่านไม่ได้หาตัวการในมันไม่มีห้างหรอกแก้ไขปัญหาผิดไม่ต้องแก้อะไรยังไงให้ยากน้ำใจมาดุนมันเลยพูดเลยว่าจักกันเขาขากันทำร้ายกันนี่กลุ่มที่ตะล่างสั่งเขาลงทนายยังไงมึงกันเรื่องจากใจนี่ก็ฆ่าผิดแต่ไม่ได้ใจมันที่ยังได้กินยึดซื่อๆตัวเห็นเราเข้าหามไปใส่กองข้อมันถูกเลยมันห้องมันข้างเลยมันดิบซื่อๆตัวแต่เป็นผู้นี้เป็นผู้ฆ่าผิดอยู่ที่นี่ขากันทำร้ายกันยุ่งเหยิงกันที่วัดทั้งหมดทั้งก็ดีการเข้ามาแก่ของเข้าได้แล้วเข้ากับสบายเข้านี้ที่ไปแก่เพื่อนมันแก่งานที่เรานี่รักของพระพุทธเจ้าคนสอนที่เขาไปหาใจนี่พูดรักตัวไปให้ฟังซื่อๆหรอกว่าความสำคัญของพระพุทธองค์มันสำคัญสำเร็จความสำคัญของพระศาสนาสำคัญสำเร็จความสำคัญของคนนักปฏิบัติจริงธรรมสำคัญสำเร็จว่าจิตใจเขาเนี่ยเป็นของง่ายแค่ขนาดไหนเป็นจะว่าเหตุปัจจัยเยอะเห็นมอบนตัวนี่มหาประธานตัวมหาเหตุใจเรื่องไอ้คนผู้ใจนี่ถ้าเขาได้ตัวควบมันคือเขาบอกเขาไปแก้คนแก้กับแก้ไม่พ่อไม่เห็นเขาไปหาเป็นไม่ถึงมันก็ไม่มีห้างหรอกว่าไปไหนมันก็บอกฟังเขาไม่รู้เป็นคนให้เขาใจวางครับร่างข้าพิราพระสังฆาธิการมาก40 จังหวัดเรียนเจ้าพระคู่เจ้าคณะอำเภอและมหาเจ้าอาวาส
แต่ว่าอารามหลวงก็มีอารามราชก็มีผู้หัวหน้าเพิ่นก็จะคุณอาริยคุณาภรณ์หรือว่าลาภรณ์เรียกว่าปอเก้าหรือนี่ก็ได้โดยเรื่องก็มันเรื่องขอต่อตาไม่ก็เกี่ยวกับการปฏิบัติทั้งกรรมฐานแต่มาฝึกหัดที่นี่ถึงอาทิตย์นึงถ้าบ่ฝึกหัดที่นี่ครบอาทิตย์นึงสิได้รับวุฒิบัตรบ่ได้นี่พระสังฆาธิการท่านสูงนี้ถึงนี้สมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรเป็นผู้อำนวยการเราเรียกว่าสังฆาธิการท่านสูงแล้วก็มาทานการปฏิบัติก่อนปฏิบัติจิตใจนี่แหละเพราะว่าเรื่องจิตใจมันเป็นเรื่องไงเป็นหลักของศาสนาหรือว่ากรรมฐานก็เป็นหลักของศาสนาหลักของชีวิตหลักของคนก็ว่าได้ถ้าคาจากันนี่แหละมันไม่รูปร่างเป็นคนมันก็เลยเป็นไปแล้วอื่นไปแล้วถามว่าไม่รับสิ่งทำพอเป็นหลักชีวิตจิตใจเป็นคู่ชีวิตจิตใจของเขาอยู่หนีเรื่อยนี่ในระยะที่เขาอุตส่าห์พยายามเสียสละมากเวลาจะตามกำหนดตัวที่อาทิตย์หรือผู้ที่ใจหลายคนนั้นก็ยิ่งดีให้คนกับเป็นถึงรักนี่ให้เขาไปหาใจให้ได้เขาไปหาเจ้าของให้ได้เจ้าของมันรีอยู่นี่รีอยู่ในตากิเลสคุณจะว่าตาชัดแต่ไม่ได้เห็นตัวเจ้าของก็จะแก้ไขเลยย่าก็ไปกังวลน้ำเรื่องภายนอกอะไรเดี๋ยวแต่หิวเดี๋ยวก็ล่าเดี๋ยวก็นั่นกันนี่ล่าบ่หิวยังจะต้องแพงกินมาแพงอะไรล่ะมันไม่ถูกต้องเสียงเยอะหรอกเราไม่ใช่ว่าสิมันมาจะเป็นมาแต่นำมันหลุดท่วมกระแสจิตใจดังนั้นจะติดคอยได้วิธีการปฏิบัติแต่ว่ามันทำไรนี่เขาแก้อาการท้องใจซื่อๆเขาจะกำเกลี่ยบ้านนี่จะไปกับไปกันมาดีเดียวเป็นกำผลมากเนี่ยได้แสบเนี่ยได้ร้อนเนี่ยได้กินเนี่ยได้นั่งเนี่ยได้นอนเนี่ยได้เห็นเล่าเลยพี่เนี่ยได้ลูกเลยเนี่ยได้ผู้ดีผู้พอดีเนี่ยเป็นกำผลมากจนล่าดีเป็นร่างกายอ่อนกำลังมาแบบนี้แต่ร่างคนบัดนี้คือท่วมกระแสจะเริ่มที่ฝืนกระแสจะเรื่อยๆไม่เห็นน้ำนี่บัดคอยอยากเห็นเกินนาเจ้าเป็นผู้ยังไงใจท่วมก็ไปหาใจเจ้าของนี่แล้วเขาไปตามหลักของพระเจ้าคนว่าเนี่ยอารมณ์กรรมฐานที่สิควบสงบใจคันเขาไปนี่เราพ้นสงบคันพ้นสงบพ้นยื้อแล้วเขาจะเห็นท่านก็คันว่าบ่ยืนบ่ยื้อได้ยิ่งเห็นนี่เลยนี่รักย่อๆนี่ตั้งใจจังเลยคนจะว่ารักความสงบใจคันสงบแล้วบาลีสอนได้ด้วยบัดสอนเลยแนะนำเลยเรียกว่าวิปัสสนาเรียกว่าปัญญาทุกขัดปัญญาเลยด้วยบัดคันไม่ใช่ว่าเวลาทำละงานวุ่นวุ่นอีกสำคัญแล้วก็หอบวิเศษโลกเพื่อนอีกการมาหัวบาทนี่ปานนี้อย่างนี้ต้องให้พยายามฝึกหัดดัดแปลงรักษาจิตใจของให้มันได้เรามาระวังไว้ของข้างนอกอย่างนี้จะว่าเป็นทัดของอย่าให้ถือว่าของนอกยิ่งกว่าเรื่องที่ของจิตยิ่งกว่าศีลธรรมไอ้เอานี่เป็นครูที่เป็นจิตใจนี่ค่ะนี่อย่างนี้เขาได้ผู้คนเคยบอกคนปฏิบัติมาก่อนยังผู้บาอาจารย์ผู้ปฏิบัติเคยเห็นมายังคนอาจารย์ใหญ่บุญแกเพิ่นไม่ได้เล่าวันนี้เพิ่นเล่าอย่างบางคนเลยเคยอ่านมันลึกลับก็หลังจากนี้จักเคยๆล่ะนี่มูเฮามาฝึกหัดสิให้ลึงเอาในเด้อให้ก็ได้ผู้ที่เอาหน้าตากำหนดสมาธิต่อก็มันเป็นเม็ดมือว่าเล่นได้แห่งดีเป็นเพื่อมันสินอนหลับผู้เพื่อเป็นขนาดมันหลดนึกบริกรรมโตกเอาหลดเทวะเสียวอันไหนไอ้เอาอันนึงเอาอยู่อันเดียวกันหรอว่ามือเดียวนี่มือเรานั่นมันเป็นเรื่องนั้นนี่เอาอันนี้เอาอันมันสิงเอาให้มาได้สักวันเอาจนไงมันเห็นผลสักวันได้จะพอไปนับหันนับหนีง่ายหันง่ายอันนี้ใครๆก็ว่าเขาที่ที่คูหรือที่ใหม่ไหมเอาตะวันที่ก็ตามหรือเอาไฟที่เอาเล็กที่เขาไฟที่ก็ตามทันทีที่ว่าได้กันนั้นมันต้องโตหันแล้ว
เมื่อวันที่ชื่อวันนี้เนี่ยก็เรามันน่าสอนจะไปมองไม่ก็ที่อันนี้มันน่าสอนนี้จะไปมองนี่แล้วเท่านั้นนะบอกสอนก็คือนี่การใช้คำบริกรรมหรือการภาวนาก็ทำนองเดียวกันผู้ที่เอานึกพุทโธเป็นบริกรรมกันนำมันอันนี้แหละเป็นผู้ที่เห็นพุทโธผู้ที่เอาหน้าปากำลังร่มหายใจต่อเอาว่านั่นแหละจนก็ไม่จะเริ่มถึงจิตเลยยะเจ้าประยุทธ์กระยังสัตว์บ่เลยนั่นเป็นคนจับเจ็บใส่บ่เลยเห็นงานบ่เรียบร้อยเห็นงานบ่เลยในงานโลกก็ใส่บ่เลยเห็นอันนี้ว่าเดี๋ยวไปเห็นไม่เห็นนั่นไม่เดี๋ยวไปเห็นไม่เรื่อยไปเอาไปเอามาเขาก็ว่าคนโลกประสาทตอนนี่เอาอะไรเอานั่นจนกว่ามันเห็นผลถามมันนี่คือไม่เรื่องถ้าของกันมาเนี่ยเลยเดี๋ยวนี้ว่าถามอะไรนั่นเขาจะคอยบอกกันไปแก้ไขกันเป็นครอบครัวเลยแต่ว่าลักษณะอาการข้างนอกเกี่ยวกับขอปฏิบัติใจพยายามสนใจเลยแล้วก็บอกกันมู่แนะนำใจกันบอกกันเราการคบการฉันการนั่งการนั่งการรักษาผ่าซาแท้การผ่ายอมแพ้อะไรสีอะไรปรับปรุงให้มันเข้าระบบระเบียบอันเดียวกันบริวารนั่นก็ต้องยอมไหมให้มันสีคือมูเขาต้องเอาสีเหลืองมันตามแบบของพระพุทธเจ้าเมื่อนั้นมันก็จะพอท่านไปหลายต่อหลายผู้ยังไงยังว่าได้สีขาดเราไปยอมไหมนะไปสีขาดไม่เห็นไปสีคือมูกับการงานอะไรเล็กๆหน่อยเนี่ยเลยพอดีแนะนำมาได้ก็ให้บอกกันน้องพวกเขาว่ากันเอาแต่น่าจะว่าที่พูดดีกันแน่เอาแต่ว่าบ่ฟังหรือว่าบ่นั่นก็ให้นำเรื่องมาบอกเครื่องกลางที่ถ้าที่ว่ากันไปตามเรื่องต้องให้ค่อยสังเกตสังขารเป็นเอาตาเนี่ยเป็นวินัยเอาหูเนี่ยเป็นวินัยเอาหูเนี่ยเป็นถ้ำเป็นวินัยตาต้องค่อยดูหูก็ค่อยฟังน้ำไหลแค่ไหนบ้างเลยต้องให้เอ็ดน้ำมูนี่คนหลายๆจะไปไม่เคยเล่ากันนี่ให้รักษาเจ้าของให้ได้ดิให้ระมัดระวังไว้ถ้าผู้ใดเป็นคนเล่ายากสอนยากว่ายากมูวายจะเป็นผู้พอดีกันละนั่นจะได้เกี่ยวกับจังมูนี่คนบ่มักมูต้องออกเป็นทหารผู้ใดเกี่ยวแล้วผู้ใดเผาแหลมหลายมันเป็นมูดูมันง่วงเขาก็แยกออกจากมูนี่เพราะว่าจะพ้นนี่นั่นเงาเรื่องก็ต้องแยกออกจากกันถ้าให้รักษาไว้ตัวไปตัวมันได้ไงอย่าให้มันเดือดร้อนเพราะว่าเข้ามาฝึกหัดเข้าเป็นคนฝึกหัดตัวเข้าให้เป็นศีลให้เป็นเทวดาให้เป็นยินเป็นพรหมตลอดจนถึงเป็นพระอริยเจ้ามันมากฝึกหัดเป็นสัตว์เรื่องของสัตว์เขาค่อยไปหาการทัดการพบกันเนี่ยไปพึ่งกันไม่ได้เลยเห็นไหมยังงูแดงหางเนื้อมืองูแบบจริงๆหางอ้อทั้งหมดพวกเห็นกันยิ่งแข็งได้กันเลยนี่พวกกันเอากันเลยนี่เขาจะเล่นบ่อยนั่นเป็นลักษณะของสัตว์เป็นนั่นหรือจะไปยังงูคู่เดียวกันแล้วหงายกินกันน้ำกันดูดิหน่อยโจหน่อยคู่ที่ว่าติดกันสัตว์กันนั่นเรื่องของสัตว์เป็นนั่นเห็นแก่กินเห็นแก่ตนเรื่องของเขาเลยต้องเป็นคนนี่เมตตานี่พระบริหารประจำใจอยู่ร่วมกันเห็นหมู่พวกรับตัวเจ้าของคล้ายๆกันนี่เมตตาสงสารทอกันพ่อกันท่านนี่ก็ยังดีที่กันถ้าไปทำร้ายเขากับทำร้ายเจ้าของมันไปหักผู้อื่นกับทำหักเจ้าของตัวเจ้าของกับผู้อื่นมันเกี่ยวเนื่องกันเป็นสายสู่หรือยังถ้าเขาไปทำร้ายคนหนึ่งกับมันเท่ากันแต่มันการทำร้ายเขาคือโง่แต่ตาหักเจ้าของอย่าไปทำร้ายผู้อื่นก็ให้หักซื้อกันเดี๋ยวนี้เขาต้องการจะให้เขาดีก็ให้ผู้อื่นดีด้วยแต่เป็นเรื่องพยายามบาดอาฆาตจะเรื่องผู้อื่นด้วยเจ้าของกันพยายามบาดเจ้าของด้วยกันแต่ว่าเป็นการทำร้ายเจ้าของให้เชื่อรักมีให้ได้แต่เชื่อให้ดีถ้าว่ากันไม่ติดหลักเนี่ยเชื่อที่ว่าจะไหนเชื่อเอาได้เป็นต้นแค่ตอบไปแล้วตอบยังไงทางเขาไม่จะไปอ่านเรื่องของท่านน่ะ
มีว่าในแนะนำได้รับการตัวไปขอให้พวกนวากะภิกษุผู้ไม่ผู้บวชไม่นับเป็นต้นบวชไม่ตลอดถึงท่านได้ก้อนถึงพรรษาเป็นโยนวากะภิกษุอยู่ในวันที่วิสัยต้องอาศัยการฝึกจริตวิสัยให้ถูกต้องตามแบบพอทำมาอยู่นั้นที่เล่ท่านพรรษาเป็นไปแต่ด้านถึงจิตก็ได้ว่ามัชฌิมาภิกษุเป็นผู้ที่ในร่างกายแต่ที่ห่างจากตัวก็ได้แต่ข้อศึกษาหาเรื่องเรื่องผู้ที่เล่ที่ตั้งใจกันไปเป็นเจ้าเดียวเป็นพระเทระวายุผู้เดียวก็พอแล้วมีผู้ที่ตามสมมุติแต่ถ้าผู้ที่ไม่ตามธรรมะทั้งปฏิบัติแล้วเมื่อเราจะเล่ที่ตั้งใจก็ภาษาผู้ที่ไม่ได้ถามที่ตั้งใจก็ยังภาษาเจ้าของบุคคลอยู่กับนี้แต่เรื่องว่าเป็นที่คิดอะไรไม่รู้ลักษณะในการทำมาในการปฏิบัติเป็นหมายถึงคุณธรรมเหมือนนี้ว่าให้เราปฏิบัติทำมาเลยทำได้แค่ไหนยังไงนี่ก็แปลใส่ของเลยยี่บ่หรือมือแปลใส่น้ำเลยยี่บ่ถ้านี่คุณธรรมซึ่งให้เราปฏิบัติเกิดขึ้นจากมันเกิดขึ้นได้ขึ้นได้แล้วให้เรานั่นแหละเล่นถึงเพื่อนนั่นเป็นไงเนี่ยตัวอย่างข้างประชาการยังข้าราชการมาเลยนั่นเป็นเครื่องแค่3 พรรษาเนี่ยเป็นเทระเลยอ่ะตอนนี้ต้องมาทำเต็มพร้อมหมดทุกอย่างนั่นเป็นเรื่องถึงคุณธรรมเป็นหลักแต่ในระยะปัจจุบันนี่จะพูดตามสมมติแต่เดี๋ยวนี้เราสามารถคิดมาเทระยาวเนี่ยการเป็นหน้าที่ของเขาจะละมือจะละคนจะต้องคอยดูแลแต่ต้องแนะนำเขาเตือนบอกกล่าวซึ่งกันและกันหรือว่าการแนะนำกันบอกกันมันเป็นประโยชน์ตัวหนึ่งเป็นการเป็นธรรมทานอยากให้พวกนั้นมาดีก็ดีแต่ถ้าจะเราเห็นพวกนั้นติดตกบ่เป็นเหวเราให้กับนี่ด้วยกายสงสารก็ได้ดึงแขนด้วยกระชากแขนแบบจากบ่อจากเหวเราได้เจอไปหันแต่จะเราเป็นสงสารเจ้าของแต่เพื่อที่ดึงหน้าเราจะยึดนะครับได้จะให้เชื่อให้ดีจะได้เกิดเป็นการผู้เป็นดึงแขนเราได้จากเหวเนี่ยเพื่อไม่ดึงกันหน้าไปดีว่าถ้ามันตั้งมาแล้วให้มันเป็นดีขึ้นเป็นดีครับแต่เราไม่ซื้อกระชากกันได้เลยเจ๊จะหันตายเลยนี่ฉันเลยก็ดีเนี่ยตัวยังให้เราไปปฏิบัติให้ได้ดีเวลาปฏิบัติจิตใจไปยังไงแต่ถ้าใช่ก็ว่าเป็นขุมเลยหรือว่าเป็นขุมหรือเป็นดอต่างเป็นแค่นี้มันผิดเสื้อผิดถ้ำผิดเรื่องนี้ผิดเรื่องอยากเป็นคำคนก็ได้แนะนำให้แต่ให้เศร้ารับไว้เลยเป็นดึงอย่างจากนั้นเลยดึงอย่างจากต่างจากดอเนี่ยมันจะเกิดให้ถือให้เรื่องจะอยู่เพื่อนเป็นเรื่องครับถ้าไม่ได้ถือว่ารักนี่ดีแล้วคือมันก็เป็นเรื่องของนี่เพื่อเวลาเราตึงตังไม่ใช่ไม่รู้เนี่ยเราต้องไปตัดเยอะเสียงกันเหรอคำนี้มันไม่ตั้งเลยก็ไม่มูที่ติ่มของเราถ้าให้มาศึกษาให้ดีต้องฟังจบถ้าไม่หนังนาทีฟังเราฟังแล้วก็ทีนี้ถึงเอาเราก็ว่าปฏิบัติแก้ไขเรื่องของมันจะให้ได้เวลาในเรื่องน้ำมากก็เป็นแนวทางขอให้บ้านมันเป็นจิตเป็น